โอ้ทำไมมันเข้าไปเร็วจังโอเคเริ่มชะลอแล้วก็ชะลอแรงอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ก็ล็อกความเร็วไว้ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง41กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่141วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับเนี่ยแม้ว่าจะมีรถขับสวนมาในเลนตรงข้ามนะครับไฟสูบเขาก็ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับเราจะเห็นว่าไฟขยับไปมาอยู่เรื่อยๆ พุ่งขึ้นดอยอ่างค้างนะครับดึงซะไม่ได้เหมือนกับว่ากำลังขึ้นเนินอะตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกเนี่ยสำหรับล้อหน้านะครับขึ้นมาที่70องศาคือมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องมอเตอร์ร้อนเลยนะครับถึงแม้จะขึ้นในชิลโหมดพอเป็นแบบสปอร์ตเนี่ยจะเข้าโค้งแล้วมีความมั่นใจมากขึ้นนะคือช่วงล่างเขาจะแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วทำให้การเข้าโค้งเนี่ยมันมีความคมแล้วก็ความมั่นใจมากยิ่งขึ้น11เซนติเมตรถ้าไปจอดแล้วเอาหน้าเข้านะครับคูดแน่นอนนะเวลาไปเจอพวกหมอนรองล้อที่มันสูงๆอะพอร์ต USB-C ในโมเดล3 Highland มีทั้งหมด3พอร์ตนะครับรองรับกำลังไฟสูงสุดที่65วัตต์ดึงออกปุ๊บถอดออกได้เลยนะครับง่ายๆแล้วก็เสียบกลับไปช่องชาร์จก็ปิดเรียบร้อยแล้วคือมันง่ายมากนะครับสำหรับใครที่แบบว่าโอ้โหจะใช้รถไฟฟ้าแล้วมันยากนะถ้าได้ใช้ Tesla แล้วก็มีซุปเปอร์ชาร์เจอร์เนี่ยครอบคลุมทั่วประเทศแล้วนะครับมันใช้งานค่อนข้างสะดวกเลยสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เช่นกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% จากค่าย Tesla นะคะ Tesla Model 3 Performance เท่ดุดันเลยนะคะคันนี้เป็นตัวที่แรงที่สุดสำหรับ Tesla Model 3 ณ ปัจจุบันนะคะคันนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นเขาจะอยู่ที่ 2,199,000 บาทซึ่งก็จะสูงกว่าตัว Long Range เนี่ยอยู่ที่ 300,000 บาทนะคะราคาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมาพร้อมความแรงที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนมากนะคะ0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้ใช้เวลาแค่ 3.1 วินาทีถ้าเป็นตัว Long Range เนี่ยจะใช้เวลา 4.4 วินาทีคือเอาจริงๆ Long Range เนี่ยก็ว่าแรงแล้วนะแต่คันนี้ 3.1 เนี่ยก็วาร์ปกันเลยนะสำหรับคันนี้นะคะก็ให้แรงบิดสูงสุดมาที่723 นิวตันเมตรเหลือจุกๆเลยนะแรงม้าที่ให้มาเนี่ยจะอยู่ที่460แรงม้านะคะคันนี้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดนะคะที่261กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเป็นตัว long range หรือตัว standard range เนี่ยจะได้ที่201กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้เนี่ยแบตเตอรี่จะเป็นลิเธียมไอออน NMC ขนาด 78.1 กิโลวัตต์อเวอร์ usable capacity จะอยู่ที่75กิโลวัตต์อเวอร์โดยระยะทางที่วิ่งได้ของคันนี้นะคะตามมาตรฐานของ WLTP เนี่ยจะอยู่ที่528กิโลเมตรโดยถ้าเป็นตัว long range เนี่ยเขาจะวิ่งได้ไกลกว่าประมาณ100กิโลเมตรนะคะก็คือระยะทางของ long range เนี่ยจะอยู่ที่629กิโลเมตรเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่ใช่ไหมคะว่าจะเลือก long range หรือจะเลือก performance ดีอันนี้เนี่ยก็มีเรื่องของความแรงดีไซน์ภายนอกที่มีความแตกต่างแล้วก็เรื่องของระยะทางที่วิ่งได้ประกอบกันอันนี้ก็สามารถที่จะดูรีวิวตัว long range ของเรานะคะทั้งรีวิวที่โชว์รูมแล้วก็รีวิวขับทางไกลแล้วก็มาดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะพาเดินทางไกลแล้วก็ขับขึ้นเขาด้วยก็ขอบคุณทาง Tesla ประเทศไทยนะคะที่สนับสนุนรถมาให้เราได้รีวิวให้ชมกันและฝากกดติดตามช่อง CG Go กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์ให้คนที่คุณรักนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะเชงกับก๊อฟเดี๋ยวเราพาดูดีไซน์รอบคันกันแล้วก็จะออกเดินทางกันเลยค่ะสำหรับดีไซน์ภายนอกนะคะเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะอันนี้อัปเกรดใหม่ลดแรงต้านอากาศแล้วก็เพิ่มการระบายความร้อนให้กับชุดขับเคลื่อนแล้วก็ชุดเบรกด้วยนะคะและสิ่งที่เพิ่มความฉบเฉี่ยวให้คันนี้เนี่ยก็คือเจ้าล้อแม็กตัวนี้เลยนะคะอันนี้เป็นล้อฟอร์ชแบบวอร์ปขนาด20นิ้วดีไซน์ใหม่โครงล้อสีดำนะคะก็คมเข้มเลยแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพเรื่องของ Aerodynamic ด้วยคาลิปเปอร์สีแดงนี่ก็โดดเด่นมากๆสำหรับรุ่น Performance นะคะล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยยางจะขนาดไม่เท่ากันนะคะโดยล้อหน้าเนี่ยจะเป็น Pirelli P0 235 35 R20 และสำหรับยางล้อหลังเนี่ยจะเป็น Pirelli P0 275 30 R20 โดยดีไซน์ด้านข้างนะคะอันนี้จะเป็นแบบเดียวกันกับตัว Long Range นะคะแต่ว่ามอเตอร์เนี่ยต้องบอกว่ามอเตอร์ด้านหลังเนี่ยอันนี้เป็นการ
ปรับมาใหม่นะคะจะไม่ใช่ตัวเดียวกันกับ long range ดีไซน์ด้านหลังเขาจะแตกต่างจากตัว long range นะคะเริ่มจากเรื่องของสปอยเลอร์เลยนะคะอันนี้ก็จะมีให้สปอยเลอร์เป็นคาร์บอนไฟเบอร์มาดีเทลรายละเอียดของการถักทอเนี่ยถือว่าเป็นงานละเอียดเลยนะคะแล้วก็เจ้าแบตตัวนี้ค่ะที่เป็นสัญลักษณ์ของ performance feeling เหมือนเวลาที่เราแบบขับเร็วจัดแล้วเหมือนเราวาร์ปไปเลยและตัว diffuser นะคะอันนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่จะไม่เหมือนกับรุ่น long range นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ออกแบบมาให้เพิ่มประสิทธิภาพของ aerodynamic ด้วยสำหรับพื้นที่จุสัมภาระนะคะอันนี้ขนาดเท่ากันทั้ง3รุ่นเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะก็ถือว่าพื้นที่จัดเก็บของเนี่ยค่อนข้างลึกเลยนะคะจะเห็นว่าแม้ว่าจะบรรทุกถุงปูนมาแล้วเนี่ยก็ยังสามารถวางเจ้ากระเป๋า carry on นะคะเป็นแนวยาวและยังมีพื้นที่เหลือตรงนี้อีกนิดนึงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็พี่ก๊อฟก็จัดให้เหมือนเดิมนะคะบรรทุกถุงปูนมา10ถุงถุงละ20กิโลกรัมเพื่อจำลองสถานการณ์ว่าเราบรรทุกเต็มคันนะคะก็คือมีคนนั่งมาด้วย 4-5 คนพร้อมกับสัมภาระด้านหลังก็จะเห็นว่ามีระบบไฟส่องสว่างนะคะแล้วก็ถ้ามองไปที่เพดานด้านบนเนี่ยก็จะเห็นตัวลำโพงด้วยเปลือยๆกันมาเลยนะอันนี้ก็เหมือนกันกับรุ่น long range โดยนอกจากที่เก็บของที่มองเห็นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตรงครึ่งด้านหลังเนี่ยจะมีฝาเปิดนะคะซึ่งเมื่อเปิดออกมาเนี่ยสามารถจุของได้อีกพอสมควรเลยนะคะก็ผ้านวมอย่างเงี้ยสามารถใส่ได้เลยขนาดถือว่าใหญ่พอสมควรการปิดเจ้ากระโปรงหลังนะคะก็กดที่ปุ่มเรียบร้อยค่ะและสำหรับดีไซน์ภายในนะคะจุดที่แตกต่างจาก long range ชัดเจนเลยนะคะก็คือส่วนด้านหน้านะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะคะก็ดีไซน์ดูเรียบหรูแล้วก็สปอร์ตยิ่งขึ้นและที่แป้นเบรกกับคันเร่งนะคะก็จะมีวัสดุแบบอลูมิเนียมแล้วก็เมื่อมองเข้ามานะคะเบาะดีไซน์ใหม่หมดเลยนะคะอันนี้ก็จะเพิ่มของการโอบรับกระชับกับตัวเรามากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็ดีไซน์มาเพื่อรับกับรถที่แรงขึ้นแล้วก็จุดเด่นเลยเนี่ยก็จะมีดีไซน์ที่หน้าตาคล้ายคลึงกับแบตด้านหลังรถนะคะฟีลลิ่งเหมือนขับรถนี่เวลาเหยียบมิดก็วาร์ปไปกันเลยและสำหรับราคาค่าตัวของโมเดล3 Performance ที่อยู่กับเราตรงนี้นะคะคันนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะคะก็เป็นสี default อยู่แล้วไม่ต้องเพิ่มเงินแล้วก็เบาะด้านในก็เป็นสีดำอันนี้ก็ไม่ต้องเพิ่มเงินเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดีไซน์ภาพลักษณ์ภายนอกแบบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2,199,000 บาทและตอนนี้เนี่ยเราก็ชาร์จรถ Tesla อยู่ที่ Tesla Supercharger นะคะที่รามคำแหงเดี๋ยวเราพร้อมออกเดินทางแล้วเดี๋ยวเราไปปลดสายชาร์จแล้วออกเดินทางกันค่ะซึ่งอีกหนึ่งจุดที่ชอบมากๆนะคะก็คือเรื่องของประสบการณ์การชาร์จรถ Tesla เนี่ยมันง่ายกว่าค่ายอื่นมากจริงๆอย่างเนี้ยนะคะชาร์จเต็มแล้วนะคะไฟขึ้นสีเขียวเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดปุ่มแล้วก็ดึงออกได้เลยนะคะไม่ต้องใช้แอปใช้อะไรเลยแล้วที่ปิดเขาก็ปิดเองด้วยนะคะอันนี้ก็ดีมากๆเพราะหลังจากที่เราใช้รถไฟฟ้ามาหลายคันเนี่ยมันมีบางจังหวะเหมือนกันนะคะที่เรารีบแล้วเราก็ลืมปิดฝาชาร์จแต่คันนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหานี้นะคะเพราะว่าน้องเขาจะปิดให้เองเลยอัตโนมัติสำหรับจุดเด่นของ Tesla นะครับในเรื่องของ Supercharge เมื่อกี้ที่เราได้ลองให้ดูนะครับมันใช้งานได้ง่ายมากเดี๋ยวมาดูในแผนที่ก่อนนะครับพอเราเปิดแผนที่ในรถเนี่ยกดที่ตรงนี้ก็จะโชว์เป็นตำแหน่ง Supercharge ขึ้นมาซึ่งตอนนี้ในกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมนะครับแล้วก็ในต่างจังหวัดตอนนี้ก็เริ่มมีกระจายไปทางภาคใต้แล้วบ้างเท่าที่ผมลองดูนะครับ Tesla Supercharge ตัวแรกที่ตั้งในไทยเนี่ยตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 ตอนนี้ผ่านมาประมาณ1 ปีครึ่งนะครับเรามี Supercharge ทั่วไทยที่ใช้ได้ตอนนี้นะครับทั้งหมด18จุดรวมแล้วมี133หัวชาร์จซึ่งผมมีโอกาสได้ไปใช้งานในต่างประเทศนะครับคือมันใช้งานได้ค่อนข้างง่ายมากเลยนะเวลาเราเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยจะไม่กังวลเรื่องหาจุดชาร์จนะครับพอจุดชาร์จมันกระจายครบแล้วเนี่ยระยะทางระหว่างแต่ละจุดของจุดชาร์จเขาจะห่างแบบ50กิโลเมตรถึง100กิโลเมตรซึ่งผมลองดูเทียบกับประเทศไต้หวันนะครับอันนั้นเขาตั้งมาได้ประมาณสัก 6-7 ปีอ่ะตอนนี้ก็มี100 กว่าสถานีชาร์จแล้วนะครับโดยที่ถ้าลองหารเฉลี่ยเป็นต่อปีอ่ะเขาก็น่าจะตั้งได้ประมาณสัก15สถานีชาร์จต่อปีซึ่งของเราตอนเนี้ย
ผ่านไปปีหนึ่งก็มี18สถานีชาร์จเอาคร่าวๆว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยตั้งสถานีชาร์จได้13ถึง15จุดต่อปีเนี่ยภายใน 5-6 ปีผมว่ามันน่าจะครอบคลุมทั่วไทยแล้วนะครับถึงแม้ว่าตอนเนี้ยในบางจุดเนี่ยที่เขาตั้งมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่คิดว่าตอนนี้เขาก็พยายามหาตำแหน่งที่มันเหมาะสมขึ้นนะครับแล้วก็เร็วๆเนี่ยที่เชียงใหม่ก็จะมีซุปเปอร์ชาร์จขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดนำทางไปที่กำแพงเพชรนะครับไป Tesla Supercharge กำแพงเพชรแล้วก็กดนำทางที่มุมล่างตรงนี้เขาจะมีคำนวณบอกเรานะครับว่าใช้เวลาเดินทาง4ชั่วโมงไปถึงแบตเตอรี่เราเหลือ 25% ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับตรงนี้มันจะเป็นการคำนวณแบบเรียลไทม์เลยนะถ้าสมมุติเราขับใช้ความเร็วสูงขึ้นแบตมันก็จะลดตามนะครับตัวเปอร์เซ็นต์แบตที่ว่าจะไปถึงเหลือเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเราขับเร็วเกินเขาก็จะมีแนะนำด้วยนะครับว่าถ้าจะไปให้ถึงแล้วแบตไม่หมดควรใช้ความเร็วไม่เกินเท่าไหร่สำหรับในไทยนะครับมีจุดหนึ่งที่ผมยังไม่เห็นว่ามันใช้งานได้ก็คือถ้าเรากดนำทางไปที่เชียงใหม่เนี่ยของต่างประเทศนะครับเขาจะแนะนำจุดชาร์จระหว่างทางได้เลยแต่ว่าของไทยเนี่ยอย่างเช่นเมื่อกี้ผมกดให้นำทางไปลำปางนะครับเขาจะยังไม่บอกว่าระหว่างทางเนี่ยให้ไปแวะชาร์จที่กำแพงเพชรก่อนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องรอให้สถานีชาร์จมันเยอะกว่านี้หรือเปล่าถึงฟังก์ชันนี้มันจะใช้งานได้ดูที่มุมล่างนี้นะครับอันเนี้ยถ้าเราจะขับไปด้วยแบต 100% ตอนเนี้ยไปถึงเซ็นทรัลลำปางแบตจะติดลบ 27% แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นของต่างประเทศเขาจะแนะนำเราเลยนะครับให้ออกไปจุดชาร์จก่อนชาร์จกี่นาทีแล้วค่อยขับต่อก็จะไปถึงที่ปลายทางนะครับในไทยตอนนี้มันยังไม่เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ผมว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะใช้งานได้เหมือนกันเลยแล้วก็ตอนนี้มาดูที่ตรงแบตเตอรี่นะครับที่แบตเตอรี่ 100% บนหน้าจอบอกว่าจะวิ่งได้อีก478กิโลเมตรนะครับแล้วก็ผมรีเซ็ตตัวทริปเรียบร้อยนะเดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยผมจะลองขับที่ความเร็วต่างๆให้ดูนะครับว่าคันเนี่ยถึงแม้จะเป็นรถ performance เนี่ยแต่ถ้าเราขับแบบให้มันประหยัดการใช้พลังงานมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับคราวก่อนที่ผมรีวิวรุ่น long range ไปตอนนั้นเขายังไม่ได้อัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับไฟที่ทำงานตอนกลางคืนเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นแบบ adaptive นะรอบนี้คันนี้อัปเดตเฟิร์มแวร์เรียบร้อยนะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ adaptive ด้วยเดี๋ยวคืนนี้เราจะได้ลองให้ดูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองกดเปิดไฟสูงให้ดูถ้าเรามองดูตรงกำแพงนะครับจะเห็นว่ามันแยกเป็นบล็อกเลยตอนนี้ก็บ่ายโมง15 นาทีพอดีนะครับโอเคเราได้เลิกออกเดินทางแล้วนะครับตอนนี้เราขับในโหมดชิลก่อนนะครับแล้วก็ตั้งช่วงล่างเป็นสแตนดาร์ดดูก่อนเพราะในโหมดชิลนี้เวลาเรากดคันเร่งออกตัวนะครับก็ออกค่อนข้างสมูทเลยนะนี่ขนาดว่าเป็นรถที่แรงมากนะครับคือบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะรถที่มันแรงมากเนี่ยเราแค่แตะคันเร่งลงไปมันจะพุ่งหรือเปล่าคือถ้าพอเราขับในโหมดชิลเนี่ยถือว่าขับได้สมูทดีครับอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมต้องแวะเติมลมยางก่อนนะครับบรรทุกน้ำหนักมาเยอะด้วยแล้วก็คันเนี้ยล้อขนาด20 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นแคมบางอีกต่างหากเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเติมสัก45ดีกว่าครับอันนี้เขาก็จะมีแนะนำใช่มีแนะนำให้เติมประมาณสัก42แต่ว่าเราก็เคยเจอเหตุการณ์ ยางรั่วมาแล้วนะครับเพื่อความชัวร์ขอเติมสักเยอะๆไว้ก่อนประมาณ45นะครับแต่ปกติมันก็จะมีแนะนำนี่ถ้ามันทุกเยอะควรเติมเท่าไหร่ใช่แต่ว่ายางพอแก้มมันบางมากถึงเขาแนะนำมาแล้วเราเติมให้มันเยอะขึ้นไปอีกกันไว้ก่อนดีกว่าเพื่อถนนนะเราไม่รู้มันจะไปเจอหลุมตรงไหนคือถ้าเป็นแก้มหนาๆเวลามันตกหลุมมันยังมีส่วนที่มันซัพพอร์ตได้อยู่แต่แก้มบางมันนิดเดียวมันก็กระแทกได้ละเติมลมเรียบร้อยนะครับเติมเป็น45 psi ทุกล้อเลยแล้วก็ตอนนี้ผมจอดอยู่นี่นะครับเขาบอกว่าให้กดเบรกเพื่อถอยหลังนะนี่แล้วผมแตะคันเร่งโดยที่มือยังไม่ต้องมาแตะที่หน้าจอเพื่อเปลี่ยนเกียร์นะครับเขาก็จะมีตัวคาดการณ์ให้เราด้วยนะครับทีนี้พอถอยหลังเสร็จปุ๊บก็แค่เอานิ้วมาสไลด์ไปข้างหน้าคือคันเนี้ยตัวคันเร่งนะครับเขา
ใช้งานเป็น one pedal drive อย่างเดียวเลยทำให้เวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งมาเนี่ยรถมันก็จะหยุดนิ่งอยู่เฉยๆนะครับเวลาที่เราขับความเร็วต่ำก็ไม่ต้องกลัวว่าเรายกเท้าออกมาแล้วรถมันจะไหลไปนะครับสำหรับตัว one pedal drive เนี่ยถ้าใครที่เพิ่งมาใช้งานแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยชินกับมันนะครับอาจจะแบบขับได้ไม่ค่อยสมูทนะถ้ายกเร็วก็อาจจะหน้าขมำแต่พอเราใช้งานไปสักพักก็จะเริ่มชินนะครับเนี่ยในโหมดชิลเนี่ยผมยกเท้าออกจากคันเร่งรถก็ไปค่อนข้างสมูทนะครับจะรู้สึกถึงแรงหน่วงขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวดูตรงช่วงรอยต่อถนนนี้นะมันก็ค่อนข้างนุ่มอยู่นะใช่ถือว่าเวลาวิ่งที่ความเร็วต่ำในเมืองเนี่ยค่อนข้างนุ่มนะใช่ครับถนนข้างหน้านี้ไม่ได้กระด้างเลยใช่ถนนนี้ไม่ค่อยเรียบนะครับแล้วก็ตรงนี้พอเป็นบริเวณที่ลาดยางเรียบๆเนี่ยก็จะนุ่มสมูทเลยนี่ขนาดล้อขนาด20 นิ้วนะครับแล้วก็ผมเติมลมเมื่อกี้45ทุกล้อเลยนะยังไม่รู้สึกว่ามันกระด้างเลยนะครับแต่ส่วนหนึ่งนะครับตอนที่พูดอยู่ตอนนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก200กิโลกรัมมันทำให้การขับขี่เนี่ยมันอาจจะนุ่มนวลขึ้นด้วยเพราะมีน้ำหนักที่มาเพิ่มขึ้นมานะครับตอนนี้ติดไฟแดงอยู่เราก็จะเห็นรูปกราฟิกนะครับที่เป็นรถคันข้างๆเนี่ยของ Tesla นี่คือเห็นไปยันข้างหลังเลยนะครับตอนนี้ที่ขับนะครับตั้งแอร์ไว้อุณหภูมิ22องศาแล้วก็ขับใช้งานอยู่ในโหมดชิลนะครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองขับแบบประหยัดกันไปก่อนนะครับตอนนี้ผมใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วมาดูที่ GPS ใน GPS เนี่ยจะอยู่ประมาณ99ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับความเร็วคันนี้บนหน้าจอกับ GPS เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะมีลงมา98ด้วยนะครับส่วนถ้าเป็นคันอื่นๆที่ลองมาส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณสัก97นะครับที่ผมขับอยู่ตอนนี้ก็คือกดนำทางให้ไปที่ Tesla Supercharger ตรงวังน้อยนะครับเมื่อกี้ตอนที่เหลือระยะทางประมาณ10กิโลเมตรเนี่ยตัวรถก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกนะครับว่ากำลังเตรียมแบตเตอรี่นะครับให้พร้อมสำหรับการชาร์จอันนี้ก็จะเป็นการเตรียมในเรื่องของอุณหภูมิแบตนะครับถ้ามันเย็นเกินไปก็จะอุ่นให้มันอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมพร้อมที่จะชาร์จแล้วก็รับกำลังไฟได้แรงๆนะครับโดยปกติถ้าเราจะไปสายเหนือนะครับเราก็เลี้ยวซ้ายออกไปนี่ไปเข้าถนนสายเอเชียอันนี้ผมจะพาขับไปดูตรง Tesla Supercharger วังน้อยนะครับถ้าใครที่ขับมาจากเส้นบางนาหรือว่ามาจากทางพัทยานะครับแล้วก็ขึ้นมาตัวมอเตอร์เวย์เนี่ยเพื่อที่จะไปต่อทางอีสานหรือไปเหนือเนี่ยก็แวะมาชาร์จที่จุดนี้ได้ก่อนเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วถ้าแบตเหลือเยอะก็อาจจะไปแวะที่เซ็นทรัลตรงอยุธยาก็ได้นะครับที่นี่ก็มีซูเปอร์ชาร์จเจอร์อยู่ทั้งหมด6หัวชาร์จนะครับแล้วก็ยังมีที่ชาร์จ DC เนี่ยของ EV Station อยู่ด้วยจุดชาร์จตรงนี้ค่อนข้างเหมาะเลยนะครับเพราะว่ามีร้านอาหารครบครันเลยแล้วก็จุดชาร์จยังมีจุดชาร์จของ DC ให้สำหรับรถไฟฟ้าทั่วๆไปอีกคันนี้ค่อนข้างเตี้ยนะครับยังดีว่ากล้องหลังเนี่ยยังมีให้ดูนะครับคือบางที่ถ้าเราไปเจอหมอนรองล้อเนี่ยที่มันสูงเกิน
สัก12 เซนขึ้นไปนะครับแล้วเราถอยเข้าไปเนี่ยอาจจะคูดตรงกันชนด้านหลังได้นะครับยิ่งด้านหน้าเนี่ยยิ่งต้องระวังคันนี้จุดต่ำสุดตรงกันชนหน้าเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณ11 เซนเองนะครับขับมา52 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่158 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรก็ความเร็วที่ใช้เนี่ยอยู่ประมาณ110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ผมว่าเริ่มน่าสนใจละผมขับมาในโหมดชิลนะแล้วก็ไม่ได้แบบมีการเร่งแรงบ่อยๆนะครับเดี๋ยวช่วงถนนสายเอเชียเนี่ยผมจะลองขับที่ความเร็วต่ำๆดูนะครับดูว่าการใช้พลังงานเนี่ยมันจะประหยัดได้สุดสักขนาดไหน DC Charge ของ EV Station มีหัว DC อยู่เนี่ย2 หัวนะครับแล้วก็มีหัวที่เป็น AC อีกน่าจะ3 หัว 4 หัวได้แล้วก็ตรงนี้ผมจอดรถไว้ที่ตรงนี้ก่อนครับให้ดูที่ตรงนี้อันเนี้ยหมอนรองล้อเขายังเตี้ยๆนะครับก็ไม่น่าห่วงสักเท่าไหร่บางที่เนี่ยทำขึ้นมาสูงเลยถอยเข้าไปก็อาจจะคูดได้แล้วก็มาดูที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยคันนี้มันจะเตี้ยกว่าตัว long range อีกประมาณ1 เซนติเมตรนะครับตรงเนี้ยจากปลายตรงนี้นะครับถึงพื้นเนี่ย11 เซนติเมตรถ้าไปจอดแล้วเอาหน้าเข้านะครับคูดแน่นอนนะเวลาไปเจอพวกหมอนรองล้อที่มันสูงๆอ่ะก็ต้องคอยระวังนะครับเพราะว่าคันนี้ด้านหน้าไม่มีกล้องให้เราไม่สามารถเปิดดูได้นะครับเวลาที่เข้าช่องจอดแล้วเอาด้านหน้าเข้าทีนี้มาดูตัวซูเปอร์ชาร์เจอร์นะครับเนี่ยที่เนี่ยเขาตั้งติดกับถนนเลยมันก็ค่อนข้างสะดวกนะครับในต่างประเทศเขาก็จะตั้งกันประมาณนี้นะครับทำให้ตรงเนี้ยจะเป็นจุดเด่นของ Tesla เลยเพราะว่ามันใช้งานง่ายมาถึงก็ยกหัวชาร์จออกมาซึ่งหัวชาร์จเขาก็อันเบาๆนะครับสายก็เล็กๆแล้วก็ชาร์จได้เร็วอีกด้วยตรงข้างหน้าก็จะมี Amazon นะครับเนี่ยมี Texas มีร้านน้ำร้านข้าวแกงหมดเลยแล้วก็ยังมีห้องน้ำอยู่ที่ตรงนี้อีกด้วยใครที่จะแวะมาชาร์จก่อนที่จะเดินทางไกลเนี่ยก็ได้ทั้งสายเหนือแล้วก็สายอีสานเลยนะครับผมเลยคิดว่าไม่ว่าจะเป็นขับไปทางเหนือหรือจะขับไปอีสานเนี่ยแล้วเราวิ่งมาเส้นมอเตอร์เวย์เมื่อกี้พอดีนะครับแล้วแบตอาจจะเหลือไม่เยอะมาชาร์จจุดนี้ก็สะดวกนะครับคือถ้าเป็นที่เซ็นทรัลอยุธยาเนี่ยเราขับเข้าไปกว่าจะไปถึงตรงจุดซุปเปอร์ชาร์จมันก็อาจจะเจอรถติดได้แวะชาร์จตรงจุดเนี้ยก็มีร้านอาหารเหมือนกันใช้เวลาไปประมาณ 7-8 นาทีนะครับเราขับออกมาตอนบ่าย 2:18 นาทีตอนนี้บ่าย 2:26 นาทีก็ขับมาตรงจุดที่จะเลี้ยวเข้าถนนสายเอเชียแล้วโดยรวมก็ถือว่าใช้เวลาไม่เยอะนะครับเราขับออกจากมอเตอร์เวย์เนี่ยเลี้ยวไปถึงจุดนั้นประมาณ2 นาทีแล้วก็ขับกลับมาอีก 7-8 นาทีก็ประมาณ10 นาทีนะครับแล้วก็พอเข้าถนนสายเอเชียแล้วนะครับจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้ลองค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานในความเร็วต่างๆให้ได้ดูกันนะครับว่าถึงแม้จะเป็นรถที่เป็น performance เนี่ยแต่เราขับให้มันประหยัดเนี่ยมันจะใช้ไฟเท่าไหร่แล้วก็ผมจะใช้ตัว Auto Pilot นะครับให้รถเนี่ยใช้ Adaptive Cruise Control ร่วมกับตัว Auto Steer เขาก็จะควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในกลางเลนแล้วก็ความเร็วคงที่ตลอดเดี๋ยวลองดูจากสภาพจราจรก่อนนะครับว่าเหมาะกับความเร็วสักเท่าไหร่จริงๆเดี๋ยวต้องใช้ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยแหละครับเพราะว่าคัน Long Range ผมทดสอบที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ดูแต่ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยรถค่อนข้างเยอะเหมือนกันเวลาที่เราจะขับความเร็วคงที่ให้ได้นานๆไปเรื่อยๆนะครับก็ทำได้ยากอยู่เพราะว่าขับไปก็ต้องชะลอความเร็วลงทีนี้ถ้าเราต้องชะลอความเร็วบ่อยๆค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นค่าเฉลี่ยของความเร็วนั้นนะครับมันจะเป็นความเร็วที่ต่ำกว่าเพราะสมมุติอย่างเนี้ยเราขับมาเจอคันที่ขับช้าเราก็ต้องเบรกเดี๋ยวขับไปอีกสักนิดนึงนะครับผมทำการรีเซ็ตที่ทริป B เนี่ยเรียบร้อยแล้วเป็น0 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้เราขับอยู่ในโหมดชิล
ช่วงล่างปรับเป็น Standard นะครับแล้วก็เปิดแอร์ที่อุณหภูมิ22องศาเปิดแอร์ที่เบาะด้วยนะครับแล้วก็ล็อกความเร็วไว้ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวเราจะขับเป็นระยะทางประมาณสัก50กิโลเมตรนะครับแต่ถ้ารถเยอะจริงๆวันนี้ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นระยะทางประมาณ30กิโลเมตรซึ่งเราก็น่าจะพอได้เห็นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานคร่าวๆนะครับผมขับที่ความเร็ว90กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเป็นระยะทาง37กิโลเมตรนะครับดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่131 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรเท่าที่ผมสังเกตนะครับตัวเลขการใช้พลังงานเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณ131ถึง133 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรซึ่งอาจจะปัดขึ้นไปเป็น135ก็ได้เพราะว่ามันจะมีบางช่วงนะครับที่ขับแล้วก็เราต้องชะลอความเร็วลงถือว่าค่อนข้างประหยัดอยู่นะครับวันนี้อุณหภูมิภายนอก35องศาซึ่งถ้าเราเอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยหารกับปริมาณของแบตที่ใช้ได้ที่75กิโลวัตต์อเวอร์นะครับมันจะวิ่งได้ถึงระยะทางประมาณ550กิโลเมตรเลยนะครับถ้าใช้ค่าประมาณ 13.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับเอาไปหารกับ75เนี่ยได้ประมาณ550กิโลเมตรแล้วก็สำหรับระยะทางที่เขาเคลมมาที่528กิโลเมตรนะครับอันนั้นคำนวณจากค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ 14.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจะได้เทียบกันกับรุ่น Long Range นะครับซึ่งในรุ่น Long Range นะครับผมใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะอยู่ประมาณ128 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับอันนี้ที่ความเร็ว90ก็มากกว่ารุ่น Long Range อยู่นิดเดียวเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับรถเนี่ยค่อนข้างเยอะแค่ขับความเร็ว90ให้ได้คงที่เนี่ยยังถือว่าทำค่อนข้างยากเลยเดี๋ยวลองดูที่ความเร็ว100ต่อไปนะครับใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเปิดออโต้ไพลอตนะครับแล้วก็ล็อกความเร็วไว้ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง41กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่141 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับถ้าเทียบกันกับตัว Long Range เนี่ยที่ผมเคยทดสอบไว้อันนั้นจะอยู่ที่128 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรก็ต่างกันไม่ได้เยอะนะครับต่างกันอยู่ประมาณ12ถึง13 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรแล้วก็ที่ค่าเฉลี่ยนี้นะครับ141ถึง142 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรหรือตีเป็น 14.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเนี่ยหารกับความจุของแบตเตอรี่ที่ใช้ได้75กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยก็จะวิ่งได้ตามสเปคที่528กิโลเมตรนะครับดูที่อุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่34องศานี่ขนาดเราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก200กิโลกรัมนะครับแล้วใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยยังได้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรซึ่งถ้าใช้ความเร็วเนี่ยแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับจะวิ่งได้ระยะทางตามที่เคลมเลยที่528กิโลเมตรซึ่งถ้าเราขับคนเดียวไม่ได้บรรทุกน้ำหนักมามากเนี่ยใช้ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมว่ามันจะประหยัดกว่านี้อีกนะครับบางคนก็อาจจะบอกนะครับว่ารถ performance ขนาดเนี้ยใครจะเอามาขับช้าขนาดนี้ก็ผมนี่แหละครับกำลังขับอยู่ตอนเนี้ยที่ผมชอบรถไฟฟ้าเนี่ยในคันเดียวกันเนี่ยมันสามารถขับแบบประหยัดก็ได้หรือขับแบบสมรรถนะสูงก็ได้ซึ่งถ้าเป็นรถน้ำมันนะครับถ้าสมรรถนะสูงขนาดเนี้ยจะขับให้ประหยัดนี้ทำได้ยากมากนะครับอันนี้เสียงเหยียบเส้นด้านขวานะครับมีดังเตือนขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ดูนะครับว่าข่าวเนี่ยพอเราขับความเร็วสูงขึ้นแล้วการใช้พลังงานเนี่ยจะเป็นยังไงช่วงก่อนหน้านี้นะครับผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยที่ใช้ออโต้ไพลอตนะครับแล้วก็ช่วงเนี้ยมาเจอรถเริ่มเยอะอีกแล้วทำให้ต้องชะลอความเร็วลงมานะครับแล้วก็มาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับสำหรับความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะอยู่ประมาณ165ถึง170 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับถ้าเอาไปเทียบกับตัว Long Range เนี่ยที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนั้นจะใช้ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ152นะครับก็ต่างกันอยู่ประมาณ20 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับซึ่งที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนี้นะครับถ้าเราไปหารกับ
ปริมาณความจุแบตที่ 75 เนี่ยก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ 420 กิโลเมตรนะครับวิ่งแบบแบตแทบจะเหลือ 0% จากที่ผมขับแต่ละคันนะครับที่ขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ถ้าใน1ชาร์จสามารถวิ่งได้มากกว่า 400 กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยถือว่ากำลังดีนะครับเราไปแวะชาร์จที่ตาก1ครั้งสามารถวิ่งถึงเชียงใหม่ได้เลยสำหรับคันนี้ที่ดูจากค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราขับเองเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ160ด้วยซ้ำหรือขับที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก่อนหน้านี้ที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันจะอยู่แถวๆประมาณ140เองซึ่งถ้าขับในความเร็วนั้นไปถึงที่ตากได้แบตน่าจะเหลือแบบไม่น่าห่วงมากนะครับยกเว้นใช้ความเร็วสูงอย่างเช่น120แล้วก็วิ่งยาวๆนะครับมันก็จะกินไฟขึ้นมาที่ประมาณ160วัตต์เอาต่อกิโลเมตรสำหรับค่าเฉลี่ยที่ได้เทสให้ดูทั้งหมดนี้นะครับอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าเราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมแล้วก็ผู้โดยสาร1คนนะครับอุณหภูมิภายนอกวันนี้อยู่ประมาณ 34-35 องศาแอร์เปิดไว้ที่อุณหภูมิ22องศาแล้วก็เปิดแอร์ที่เบาะด้วยนะครับตอนนี้เปิดใช้งานออโต้ไพลอตอยู่นะครับแล้วก็เซตความเร็วไว้ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้านหน้าเราจะเป็นไฟแดงนะครับเดี๋ยวดูการชะลอความเร็วของคันนี้นะครับทำไมมันเข้าไปเร็วจังโอเคเริ่มชะลอแล้วก็ชะลอแรงอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ตอนแรกนี่แบบกลัวว่าจะชะลอตอนไหนนะครับแต่เท่าที่ผมได้ลองแต่ละคันก็จะคล้ายๆกันนะครับถ้าเราใช้ตัว Auto Pilot เนี่ยหรือพวก Adaptive Cruise Control มานะครับที่ความเร็วแบบ100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วมาเจอรถคันข้างหน้าที่จอดติดไฟแดงอยู่นะครับจะวิ่งเข้ามาแบบอาจจะน่ากลัวหน่อยแต่ถ้าเราขับมากับมีอีกคันนะครับที่ใช้ความเร็วใกล้เคียงกันมาอันนั้นจะค่อยๆชะลอแล้วก็หยุดนะครับตอนนี้ Auto Pilot ยังเปิดอยู่นะครับตั้งแต่ติดไฟแดงเป็น Stop and Go ให้เลยนะครับถึงแม้จะจอดมาเป็นนาทีแล้วนะผมว่าพอรถด้านหน้าเคลื่อนตัวออกคันนี้ก็ออกตามให้เลยนะครับสังเกตว่าเส้นสีฟ้าคู่เนี่ยยังติดอยู่แล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 55% นะครับถ้ากดดูระยะทางที่เหลืออีก263กิโลเมตรเราวิ่งมาแล้ว217กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่152วัตต์เอาต่อกิโลเมตรใช้ไฟไปแล้วทั้งสิ้น33กิโลวัตต์เอานะครับมาแวะอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับเดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำก่อนปั๊มนี้ก็จะอยู่ก่อนที่จะถึงเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นี้นะครับซึ่งจะมีปตทอยู่2ฝั่งตรงข้ามกันเลยที่มันจะมีที่ชาร์จของ EV Station ระยะทางที่เราวิ่งมาจาก Tesla รามคำแหงเนี่ย230กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่150วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับในส่วนของ Trip A เนี่ยก็ยังเป็นมาจากที่เดียวกันอยู่นะครับส่วน Current Drive เนี่ยมาจากตรง Tesla Supercharge วังน้อยนะครับคือถ้าดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยที่ระยะทางวิ่งมาไกลๆเนี่ยครับก็จะอยู่ใกล้เคียงกันส่วนด้านขวาสุด Trip B เนี่ยจะเป็นตอนที่ผมลองความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ดูแล้วก็พอช่วงหลังพอเราขับที่ความเร็วต่ำลงมามันก็หารเฉลี่ยลงไปนะครับตอนนี้ลดมาเหลือที่158วัตต์เอาต่อกิโลเมตรทีนี้มาดูที่ตรงนี้นะครับแรงดันลมยางตอนนี้ขึ้นไปอยู่ประมาณ48-49 psi ซึ่งตอนที่ผมเติมนะครับเติมไว้ที่45แล้วตอนนี้อุณหภูมิภายนอกมันอยู่ประมาณ34องศานะครับทำให้ลมที่อยู่ภายในยางเนี่ยมันขยายขึ้นก็ทำให้ค่าตัวนี้สูงขึ้นนะครับแต่สำหรับรถคันนี้ที่ตัวยางนะครับค่อนข้างจะแก้มบางผมเลยเลือกที่จะเติมลมเยอะไว้ก่อนนะครับซึ่งตลอดทางที่ขับมาเนี่ยผมขับในโหมดชิลนะครับเพื่อที่จะได้ดูว่ามันประหยัดพลังงานสักขนาดไหนสำหรับการขับแบบธรรมดาทั่วไปนะครับที่เราขับในโหมดชิลเนี่ยแล้วก็ใช้ความเร็วคงที่ผมดูมามันจะเป็นการใช้งานเฉพาะมอเตอร์ตัวหลังนะครับถ้าเราไม่ได้แบบกระแทกเท้าลงไปเพื่อที่จะใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยพวกชิลสแตนดาร์ดหรืออินเซนก็ตามเนี่ยถ้าเราขับความเร็วไม่ได้เร็วมากนะครับไปนิ่งๆก็จะใช้มอเตอร์หลังเป็นหลักแล้วก็ทีเนี้ยมันจะมีตรง track mode นะครับมาดูที่ customize อันนี้ผมสร้างโปรไฟล์ไว้แล้วคือเราสามารถเลือกได้นะครับตัวเนี่ยว่าจะให้มอเตอร์ที่ใช้งานเนี่ยใช้ตัวหน้ามากกว่าหรือว่าตัวหลังมากกว่านะครับเพื่อสมมุติเราขับในแทร็กเนี่ย
เลือกเป็น understeer หรือ oversteer นะครับทีนี้ผมว่าจะลองให้ดูนะครับถ้าผมเปิดใช้งาน track mode เนี่ยโดยที่เลือกไปให้มันใช้มอเตอร์ตัวหน้าแล้วขับความเร็วใกล้เคียงกับก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยดูว่าจะใช้พลังงานเป็นยังไงบ้างนะครับเวลาที่เราจะใช้โหมดตัว track mode เนี่ยก็จะมีบอกเราไว้เลยนะครับว่าใน track mode เนี่ยมันจะใช้พลังงานสูงขึ้นเพราะทันทีที่เราเปิดตัว track mode นะครับผมลองก่อนหน้านี้ละคือเราจะได้ยินเสียงพัดลมที่มันจะดังขึ้นมาทันทีเพื่อระบายความร้อนให้แก่มอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับแต่ทีนี้ผมอยากลองดูเหมือนกันว่าถ้าเราเอามาบังคับเพื่อที่จะให้มอเตอร์ตัวหน้าเนี่ยทำงานแล้วขับในความเร็วประมาณใกล้เคียงกับก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันจะอยู่สักเท่าไหร่นะครับผมไม่แน่ใจนะในกล้องจะได้ยินหรือเปล่าแต่แค่เราเปิด track mode ขึ้นมาเนี่ยเสียงพัดลมจากด้านหน้าเนี่ยดังขึ้นมาให้ภายในรถได้ยินเลยนะครับเวลาที่เราจะใช้งาน track mode เนี่ยต้องจอดรถก่อนด้วยนะครับไม่งั้นจะเปลี่ยนมาโหมดนี้ไม่ได้โอเคตอนนี้เราตั้งเป็นให้ใช้งานตัวมอเตอร์ด้านหน้าเป็นหลักนะครับเดี๋ยวดูว่ามันจะใช้พลังงานยังไงบ้างแล้วก็ผมสังเกตว่าเวลาที่เราเปิด track mode เนี่ยแล้วออกมาที่แผนที่นะครับจะไม่สามารถกดนำทางได้ละจะเป็นการจับเวลาแลปแทนนะครับเดี๋ยวลองกดดูนี่หน่อยได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับถ้าเราเปิด track mode เนี่ยเขาเอาไว้ใช้ใน track โดยเฉพาะนะครับเขาก็มีคำแนะนำไว้อยู่เพราะว่าการช่วยเหลือบางอย่างเนี่ยมันจะถูกตัดออกไปนะครับแล้วก็ที่ตั้งแต่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยคือมอเตอร์ที่พัดลมนะครับที่ระบายความร้อนเนี่ยจะดังมาจากด้านหน้าให้ได้ยินเลยตอนนี้ก็ได้ลองใช้งาน track mode ในบนถนนมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับคือก่อนหน้านี้ตอนที่ออกจากปั๊มรถค่อนข้างเยอะทำให้ลองดูไม่ค่อยได้นะครับผมเลยรีเซ็ตทริป B ใหม่อีกครั้งแล้วก็ตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง19กิโลเมตรนะครับเกือบ20กิโลเมตรโดยที่ตั้งให้ใช้งานตัวมอเตอร์หลังเป็นหลักเท่าที่ผมดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับตัวเลขจะอยู่ประมาณ155วัตต์เอาต์ต่อกิโลเมตรก็ค่อนข้างกินไฟกว่าเวลาที่เราขับโหมดชิลนะครับแล้วก็เวลาที่เราใช้งาน track mode เนี่ยตัวช่วงล่างเขาจะเปลี่ยนเป็นสปอร์ตให้เลยนะครับเราจะไม่สามารถเปลี่ยนช่วงล่างเวลาที่เราใช้ track mode ให้เป็น standard ได้ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองรีเซ็ตทริปใหม่อีกครั้งแล้วก็ตั้งให้มันใช้มอเตอร์ตัวด้านหน้าเป็นหลักนะครับ20กิโลเมตรอันนี้ใช้อยู่ประมาณ153วัตต์เอาต์นะครับเรารีเซ็ตแล้วเดี๋ยวขับอีกประมาณ10ถึง20กิโลเมตรนะครับแล้วกลับมาดูค่าเฉลี่ยที่ตัวนี้กันใหม่นะครับนี่นะครับเวลาที่ขับผ่านช่วงถนนที่ครุขระเนี่ยมันก็จะแบบตึงตังขึ้นมากกว่าเดิมหน่อยคือตอนแรกผมก็สงสัยทำไมรู้สึกตึงตังขึ้นพอเราเปลี่ยนเป็น track mode ช่วงล่างเขาจะปรับเป็นสปอร์ตให้ทันทีนะครับแล้วก็เราไม่สามารถเปลี่ยนกลับได้ด้วยนะครับเนี่ยพอมาที่หน้านี้มันจะอยู่ใน track mode เราจะปรับเปลี่ยนได้แค่ตัวน้ำหนักพวงมาลัยนะครับตอนนี้ตั้งแต่ขับมานะครับยังไม่ได้ลองความเป็น performance เลย ขับ90ขับ100เพื่อดูความประหยัดนะครับอย่างที่บอกคือในส่วนของช่วงล่างเนี่ยในโหมด standard ผมว่ามันใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับมันนุ่มดีเราก็ลองดูความประหยัดก่อนยังเหลือให้ขับอีกหลายร้อยกิโลเลยใช่แล้วก็จังหวะตอนกลางวันวันนี้เนี่ยมีรถค่อนข้างเยอะตลอดเลยนะใช่ก็ยังไม่ใช่จังหวะที่จะได้ลองความเร็วตอนนี้เราก็ขับใน track mode นะครับแล้วก็ปรับให้ใช้มอเตอร์ด้านหน้าเป็นหลักนะครับขับมาได้ระยะทาง20กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่153วัตต์เอาต์ต่อกิโลเมตรนะครับก็เทียบดูแล้วทั้งปรับไปทางมอเตอร์ด้านหน้าแล้วก็มอเตอร์ด้านหลังเนี่ยจะกินไฟกว่าเวลาที่เราขับในโหมดชิลนะครับซึ่งเขาก็บอกไว้ในคู่มือตั้งแต่แรกแล้วล่ะว่าใน track mode เนี่ยมันจะใช้พลังงานมากกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองออกจาก track mode ขณะที่รถเคลื่อนที่อยู่นะคะว่าสามารถทำได้ไหมลองดูนะครับกดออกจาก track mode ปั๊บออกได้นะครับแต่ถ้าเวลาเราจะใช้ track mode เนี่ยต้องจอดรถสนิทก่อนถึงจะใช้งานได้แล้วก็ตอนนี้เราสามารถเลือกทุกอย่างได้แล้วกลับมาขับในช่วงล่างแบบ standard แล้วนะครับก็จะรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นนะกลับมาขับที่เลนซ้ายแล้ว
ก็กลับมาดูที่แผนที่นะครับตอนนี้แผนที่เรากลับมาใช้งานนำทางได้เหมือนเดิมแล้วก่อนหน้านี้ตอนที่ใช้ track mode เนี่ยเราจะไม่สามารถนำทางได้นะครับมันจะเป็นการใช้จับเวลารอบในสนามแทนตอนนี้ที่ตัวรถก็บอกนะครับไปถึงซูเปอร์ชาร์จเนี่ยแบตจะเหลือ 25% อีก 58 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในรถกันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยดีไซน์ภายในเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับโมเดล3 Long Range แต่ที่แตกต่างนะคะอันนี้ก็มาดูกันช่วงที่ยังมีแสงอยู่นะคะก็คือตัวเบาะนี่นะคะตัวปีกเขาเนี่ยรับตัวไว้พอดีเลยนะครับนี่ขนาดว่าผมก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะรู้สึกว่าเบาะนี่พอดีเลยอบกระชับจริงๆนะคะตามที่เขาบอกเลยว่ามันจะอบกระชับมากขึ้นก็เพื่อสอดคล้องกับรถแรงๆแบบนี้นะช่วงที่ขับเร็วก็จะลดการเคลื่อนไหวของตัวเราบนเบาะแล้วก็เด่นสุดของเบาะนี่ก็เจ้าแบชนี้เลยนะอันนี้เดี๋ยวได้ลองตอนที่โค้งเยอะๆนะครับในช่วงที่ตากลำปางขึ้นไปแล้วช่วงนี้ทางโค้งยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ค่ะส่วนตัวด้านหน้านะคะตัวแผงด้านหน้าเนี่ยที่ใช้เป็นการตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยเมื่อมองอินดีเทลนะต้องมองเข้ามาใกล้ๆนะคะก็จะเห็นดีเทลมันเป็นลายถักทอที่ค่อนข้างมีความละเอียดนะโดยรวมแล้วดีไซน์ภายในก็จะโล่งๆตามสไตล์ของ Tesla นะคะก็ดูแน่นขึ้นเมื่อเทียบกับโมเดล3ตัวเก่าและจุดที่เด่นที่สุดนะคะของดีไซน์ภายในเนี่ยก็คือเจ้า Lighting นะคะเส้นไฟตกแต่งอันนี้แน่นอนซึ่งอันนี้ก็สามารถที่จะปรับสีได้เยอะมากๆเลยนะคะเราก็ไปโหมด Light แล้วก็เลือก Accent Light ตรงนี้นะคะก็มี On มี Auto แล้วก็เลือกสีได้เลยนะคะซึ่งตัวเลือกสีเนี่ยจะมาเป็นพาเลตแบบที่สามารถที่จะเลื่อนไถมือไปเรื่อยๆได้เลยนะคะแล้วสีก็จะปรับตามเวลาที่เราเลือกเนี่ย Accent Light เนี่ยจะสว่างกว่าปกตินะคะเพื่อให้เราเห็นสีที่ชัดเจนที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นก็จะปรับดิมลงมาให้อยู่ในระดับที่ไม่แยงตานะคะอย่างเราปรับเป็นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยเมื่อมองไปเนี่ยมันก็จะเป็นสีน้ำเงินนะแต่จะไม่ได้เข้มสดเหมือนกับในหน้าจอแล้วก็เรื่องความสว่างเนี่ยไม่สามารถปรับเลือกได้นะคะเดี๋ยวยังไงเราดูกันว่าตอนกลางคืนเป็นยังไงบ้างแล้วก็คันนี้นะคะเป็น Panoramic Glass Roof นะคะตรงกลางของห้องโดยสารนี้ก็จะมีคานนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งตำแหน่งของลำโพงแล้วก็ตัวไฟโดมไลท์ซ้ายขวาสำหรับห้องโดยสารครึ่งหลังแล้วก็จะเห็นว่าตัวกระจก Panoramic Glass Roof เนี่ยมีสีเข้มนะคะนี่ลองดูเทียบกันนะกระจกด้านหน้ากับกระจกด้านบนอันนี้ก็ช่วยลดเรื่องของแสงที่สะท้อนเข้ามาทำให้เราแสบตาแล้วก็น่าจะลดเรื่องของความร้อนที่เข้ามาด้วยพอดีว่าวันนี้เนี่ยเป็นหน้าฝนนะคะอากาศเนี่ยไม่ร้อนเท่าไหร่แล้วก็ขับมาเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงไอร้อนจากเพดานลงมาเลยส่วนใหญ่ถ้าเป็นการขับใช้งานเดินทางต่างจังหวัดนะครับตัวหลังคาเนี่ยมันไม่ค่อยน่าห่วงสักเท่าไหร่เพราะว่าเวลาที่เราขับมันก็จะมีลมเนี่ยที่คอยระบายความร้อนจากหลังคาออกไปนะครับถึงแม้ว่าแดดจะส่องออกมาแต่มันจะร้อนจริงๆก็คือเวลาที่เราขับในเมืองนะครับขับช้าๆเนี่ยแล้วก็แดดแรงๆมันไม่มีลมที่มาช่วยระบายความร้อนทำให้รังสีความร้อนนะครับรังสีความร้อนแผ่ลงมาที่บริเวณศีรษะเราเท่าที่ดูจากคนที่ใช้ Tesla นะครับใช้งานในเมืองนี่บอกกันว่าร้อนหมดเลยนะครับต้องหาพวกที่เป็นตัวม่านทึบๆเนี่ยมาติดแทนและสำหรับบริเวณที่เก็บของตรงกลางนะคะด้านหน้านี่ก็จะเป็นตำแหน่ง Wireless Charge 2 ตำแหน่งเลยนะคะสามารถชาร์จโทรศัพท์2 เครื่องพร้อมกันได้เลยอย่างตอนนี้เนื่องจากเป็นรถที่ทางศูนย์เนี่ยให้ยืมมานะคะเราก็เลยต้องใช้เป็นตัวการ์ดเนี่ยวางไว้แต่ถ้าคุณซื้อรถ Tesla เนี่ยใช้เป็นมือถือของคุณก็พอนะคะก็ไม่ต้องเอาการ์ดวางตรงนี้เนี่ยเขาก็ทำสโลปมากำลังดีเลยนะคะทำให้สามารถหยิบจับโทรศัพท์ได้ง่าย
ถัดมานะคะตรงนี้เป็นช่องเก็บของที่มีฝาปิดนะคะนั้นเนี่ยเวลาที่ขับรถเนี่ยก็มีความปลอดภัยนะของจะไม่กลิ้งไปไหนมาไหนแล้วก็ดูเรียบร้อยด้วยนะคะวิธีการเปิดนี่เป็นบันสไลด์นะคะที่ดูแล้วใช้งานเข้าใจง่ายนะคะอันนี้ก็ฝั่งนี้ก็ดันไปตรงนี้ช่องเก็บของนี่ถือว่าค่อนข้างลึกเลยนะคะความกว้างนี่น่าจะ20 กว่าเซนแล้วก็ลึกเข้าไปถึงด้านในเลยส่วนช่องฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นช่องสำหรับวางแก้วน้ำซึ่งตำแหน่งพวกนี้ดีไซน์มาให้เวลาที่เราขับรถแล้วเนี่ยเร็วๆเนี่ยมันก็จะไม่ขยับเขยื้อนถัดมานะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะเก็บของได้อีกนะคะซึ่งในเนี้ยให้ช่อง USB-C มา1ช่องนะคะอันนี้แอบเสียดายนิดนึงคิดว่าน่าจะให้มาสัก2ช่องนะแต่ก่อนให้มา2ช่องนะตอนนี้ลดเหลือช่องเดียวแล้วก็ตรงนี้ช่องเก็บของนี่ก็ลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะคะแล้วก็มีระบบไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาหาของตอนกลางคืนเนี่ยก็น่าจะมองเห็นได้ง่ายเดี๋ยวมาดู glove box ก็จะต้องเปิดผ่านหน้าจอนะคะกด glove box ช่องเก็บของก็จะเปิดออกมาเลยซึ่งช่องเก็บของโมเดล 3 เนี่ยมันเล็กมากเลยนะคะเนี่ยความสูงยังมีอยู่เท่านี้เพราะฉะนั้นก็ใส่พวกเอกสารอะไรพวกนี้ได้นะคะเช่นเอกสารเรื่องของกรมธรรม์ประกันรถพรบอะไรแบบเนี้ยพวกของที่ไม่ได้มีความหนามากก็พอเก็บได้นิดหน่อยคันนี้ไฟฉุกเฉินอยู่ที่ด้านบนนะคะพร้อมกับอันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์ด้วยนะครับใช่กรณีฉุกเฉินนะคะที่ไม่ได้สามารถใช้เกียร์ที่หน้าจอได้ก็ใช้ด้านบนได้สำหรับคนที่บอกว่าอ้าวแล้วถ้าหน้าจอมันเสียทำไงก็มีปุ่มเกียร์อยู่ข้างบนนะครับอันนี้เอาไว้ใช้แค่เวลาที่บนจอมันใช้ไม่ได้นะคือบางคนอาจจะบอกโอ้โหเอาเกียร์มาไว้ตรงเนี้ยมันจะใช้ทีจะกดทีไม่ค่อยถนัดก็คือที่ตำแหน่งนี้ไม่ได้เอาไว้เป็นตำแหน่งปกติในการใช้งานนะครับใช่แล้วก็ตัวไฟก็จะเป็นทัชนะคะกดเบาๆก็เปิดทำงานแล้วแล้วก็สำหรับที่บังแดดนะคะตรงนี้ก็มีกระจกมาให้พร้อมกับไฟนะคะไฟนี้ก็จะมีความเหลืองนวลอ่อนๆพอลองใช้ดูก็โอเคอยู่นะไม่ค่อยหลอกตาเท่าไหร่แล้วก็ตัวที่บังแดดนะลองดึงออกมาปึ๊บมันสามารถขยับออกมาได้ด้วยนะเอาไว้เวลาเราเอาไปด้านนั้นลองเอาไปด้านปึ๊บแล้วก็เลื่อนให้มันบังแดดเพิ่มไปอีกอันนี้ก็แฮนดี้นะใช้งานได้จริงเป็นดีไซน์ที่ฉลาดแล้วก็ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเราไม่ดึงออกไปอาจจะเหลือช่องอีกนิดนึงเผื่อว่าแดดส่องเข้ามาโดนนะครับใช่เดี๋ยวลองดูนี่ถ้ายังไม่ดึงก็จะเหลือช่องตรงนี้นะคะก็ดึงปุ๊บปิดพอดีเป๊ะกลับมาดูที่ตรงนี้นะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ทริป B 19 กิโลเมตรอันนี้ผมกลับมาขับในโหมดชิลแล้วก็ช่วงล่างสแตนดาร์ดนะครับขับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนหน้านี้จะอยู่ประมาณ 95-100 นะครับเนี่ยตัวเลขมันก็จะอยู่ประมาณ141 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับอันนี้เทียบกันอีกครั้งเลยกับที่เราใช้แทร็กโหมดมาเมื่อกี้ในแทร็กโหมดเนี่ยจะใช้ไฟมากกว่ากันอยู่ประมาณ10-15 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ว่าเราจะเปิดไปใช้มอเตอร์หน้าเป็นหลักหรือมอเตอร์หลังเป็นหลักก็กินไฟกว่าขับในโหมดชิลนะครับลองอินเซนโหมดนะครับจากความเร็ว50กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะกดคันเร่งสุดเลยนะนี่จาก50นะแล้วขนปูนมาด้วยอีก200กิโลกรัมนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 31% นะครับยังไม่ได้เทสที่แบตแบบ80-90% นะเข้าใจแล้วไอ้ตัวแบตเนี่ยทำไมต้องทำเป็นรูปแบบฟิลแบบวาร์ปเลยนะคุณเข้าบ้านก็กดได้กดเลยนะคะถึงแม้จะเป็นโมเดล 3 Performance นะครับก็หนีไม่พ้นถุงปูนของช่อง CGGO เรา EQS ก็เจอถุงปูนมาแล้วคันนี้ก็ได้ขนถุงปูนไปเชียงใหม่อีกนะครับรับสปอนเซอร์อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ถุงปูนแบรนด์ขนมขบเคี้ยวหรืออาหาร
ต่างๆนะคะร้านที่อยู่ตามปั๊มก็เข้าได้หมดเลยนะคะ คือหลายคนเห็นที่เราเอารถมารีวิวนะครับคืออันนี้เขาไม่ได้จ้างนะครับก็คือเขาให้รถเรามาเพื่อรีวิวให้ได้ดูกันนะครับส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยที่ขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ค่าโรงแรมต่างๆก็เป็นการออกเองทั้งหมดนะครับหรือถ้าใครสนใจนะคะก็เป็นสนับสนุนเราเป็นค่าน้ำค่าขนมได้นะคะ ค่าชาร์จไฟระหว่างทาง เดี๋ยวเราจะมีเปิดเป็น subscription ในช่อง YouTube ด้วย หาทุน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนเรามาตลอด แล้วก็หวังว่าจะสนับสนุนเราต่อไปนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวกันยาวๆเลย พอขับมาถึงป้ายตรงนี้นะครับที่บอกว่าเลี้ยวขวาไปพิจิตรแล้วก็พิษณุโลกเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราต้องขับเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับระยะทางประมาณ8กิโลนะครับจะใช้เวลา10ถึง15นาทีซึ่งต้องบอกว่าในตอนเนี้ยตัวซูเปอร์ชาร์เจอร์เขายังไม่ได้เยอะมากนะครับในช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะยังไม่สะดวกแก่ผู้ใช้สักเท่าไหร่เพราะว่าจุดที่ตั้งเนี่ยมันยังต้องออกจากเส้นทางหลักนะครับแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยพอเขาตั้งได้กระจายครอบคลุมแล้วน่าจะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับสมมุติว่าอาจจะมีตั้งอีกที่อยู่ตรงจังหวัดตากเลยเนี่ยพวกรถที่เป็น long range หรือคันนี้เองก็ตามถ้าเราไม่ได้ขับแรงมากนะครับสามารถขับจากกรุงเทพไปถึงที่ตากได้เลยแต่ถ้าให้ผมเทียบกันกับที่ต่างประเทศนะครับพอเขามีซุปเปอร์ชาร์จมากๆแล้วเนี่ยระยะทางระหว่างซุปเปอร์ชาร์จเนี่ยมันจะห่างกันอยู่แค่ประมาณ100กิโลเมตรหรือบางจุดห่างกันแค่50กิโลเมตรเองด้วยต้องบอกว่าซุปเปอร์ชาร์เจอร์นะครับจริงๆนี่คือเป็นจุดเด่นหลักของ Tesla เลยนะที่ในต่างประเทศเขามีจำนวนเยอะแล้วเนี่ยผมที่ได้มีโอกาสไปใช้มานะครับเราแทบจะไม่ได้กังวลเรื่องหาสถานีชาร์จเลยในสวีเดนนอร์เวย์หรือเยอรมันเองนะครับแค่เรากดเปิดหาตัวซุปเปอร์ชาร์เจอร์เนี่ยมันจะห่างกันอยู่ไม่เกินสักประมาณ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็แต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีต่ำๆก็ต้อง4ตู้นะครับ4หัวชาร์จ 4-6 หัวชาร์จในไทยเองก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ 4-6 หัวชาร์จแต่จะมีที่หนึ่งที่น้อยสุดก็คือที่หัวหินนะครับที่นั่นจะมีอยู่แค่3หัวชาร์จเดี๋ยวลองเร่งแซงดูนะครับอันนี้ใช้ชิลโหมดเร่งแซงนะครับในชิลโหมดเนี่ยมันก็ชิลจริงๆนะครับเราต้องกดคันเร่งลงไปลึกๆหน่อยมันจะไม่ได้แบบพุ่งออกไปเหมือนเวลาเราใช้แบบ Standard หรือว่า Insane Mode นะครับจากที่ขับมาประมาณ300กว่ากิโลเมตรนะครับช่วงล่างถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับอันนี้พูดถึงในการใช้งานทั่วไปนะครับไม่ได้หมายถึงที่ความเร็วสูงนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ลองคือตัวล้อเนี่ยยางเขาแก้มค่อนข้างบางแล้วผมเติมลมเข้าไปที่45นะครับตอนนี้อุณหภูมิภายนอกมันร้อนนะเวลาที่เราวิ่งตัวลมมันยิ่งขยายขึ้นเนี่ยตอนนี้อยู่ที่47 psi นะครับซึ่งในโหมด Standard เนี่ยมันนุ่มกำลังดีเลยนะครับคือผมที่คิดไว้นึกว่ามันจะแข็งกระด้างกว่านี้นะครับแล้วก็ในโหมดสปอร์ตเองเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่ากระด้างขึ้นจนตึงตังที่แบบขับแล้วมันรู้สึกแข็งเกินไปนะครับเนี่ยตอนนี้เป็นสปอร์ตโหมดก็จะรู้สึกถึงความแข็งกระด้างขึ้นมาแต่ผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะครับคือไม่แน่ใจด้วยถ้าเอาไปเทียบกับตัว Tesla Model Y Long Range อันนั้นก็แข็งกระด้างนะอาจจะใกล้เคียงกันเลยหรือเปล่าระหว่างคันไหนกับคันไหนคันนี้ในสปอร์ตโหมดที่ช่วงล่างเมื่อกี้มันจะเริ่มแข็งขึ้นมาเทียบกับ Model Y Long Range ที่ช่วงล่างก็ค่อนข้างแข็งส่วนตัวรู้สึกว่าคันนี้นุ่มกว่านิดนึงนั่นสิคือผมเลยแบบเฮ้ยยางแก้มมันก็ค่อนข้างบางแต่ความนุ่มของตัวรถที่ส่งเข้ามาถึงเรามันรู้สึกนุ่มดีรู้สึกโมเดล Y Long Range เนี่ยแข็งกว่านิดนึงครับเพราะอันนั้นเราก็บรรทุกน้ำหนักเหมือนกันนะครับทำได้เกินคาดอันนี้พูดถึงแค่ความนุ่มภายในห้องโดยสารก่อนนะครับไม่ได้พูดถึงว่าที่ความเร็วสูงแล้วเราขับเข้าโค้งเป็นยังไงอันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะลองกันคืนนี้เลยค่ะช่วงดอยขุนตาลใช่ก็ทำได้ประทับใจนะครับสำหรับใครที่กำลังคิดว่ายาง
ใหญ่แล้วก็บางขนาดนี้นะครับมันจะแข็งตึงตังหรือเปล่าผมว่าความนุ่มของห้องโดยสารเนี่ยทำได้ดีเลยใช่ดีเกินคาดคือสามารถที่จะใช้เป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยขับไปทำงานหรืออะไรไม่ต้องกลัวเหมือนว่าพวกรถสปอร์ตนะครับรถสปอร์ตคือช่วงล่างที่จะแข็งหน่อยแล้วเวลาเราขับใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วมันแบบโอ้โหไม่ไหวแข็งเกินอะไรแบบนั้นนะคันนี้นี่วันปกติก็ขับรถไปทำงานในเมืองก็ได้แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็ขับออกต่างจังหวัดขับข้ามจังหวัดก็สบายๆแล้วระยะทางตามมาตรฐาน WLTP เนี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับระยะทางที่วิ่งได้จริงด้วยใช่ที่ผมได้ลองให้ดูก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราใช้งานความเร็ว100 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย400 กิโลเมตรนี่ทำได้นะครับยิ่งถ้าขับความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ทำได้ใกล้เคียงกับ528 กิโลเมตรที่เขาเคลมมาเลยนะครับถ้าเราดูจากค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยถ้าไม่เกิน 14.2 กิโลวัตต์เอาต่อ100 กิโลเมตรนะครับก็จะหารกันแล้วได้528 กิโลเมตรเลยเราก็เข้ามาถึงที่โรบินสันแล้วนะครับตอนนี้ก็มีชาร์จอยู่2คันเขาชาร์จ AC นะครับ AC เนี่ยชาร์จฟรีอยู่นะครับ Tesla ตอนนี้แบตเขาอาจจะเหลือเยอะแล้วก็มาแวะชาร์จแบบว่าระหว่างกินข้าวนะครับหรือว่าเป็นบ้านอยู่แถวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ มาจอดชาร์จฟรีนะครับแล้วก็มาแวะช้อปปิ้งที่โรบินสันได้ใช่คือไม่ต้องรีบมาถอดหัวชาร์จด้วยถ้าชาร์จ AC ก่อนหน้านี้ที่พูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับเราขับมาโรบินสันแต่ผมพูดว่าบิ๊กซีมาดูในส่วนของระยะทางที่เราขับมาวันนี้นะครับจาก Tesla Supercharger ที่รามคำแหงขับมาถึงโรบินสันกำแพงเพชรนะครับระยะทาง361 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่151 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับแล้วก็ใช้ไฟไปทั้งหมด54 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือระยะทางที่จะวิ่งได้115 กิโลเมตรแล้วก็ดูเป็นเปอร์เซ็นต์จะเหลือ 24% นะครับซึ่งระยะทางที่เหลือ115 กิโลเมตรเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถวิ่งยาวไปถึงที่จังหวัดตากได้เลยนะครับอีกหน่อยเนี่ยถ้าที่ตากมีสถานีชาร์จ Tesla Supercharger น่าจะสะดวกขึ้นกว่านี้นะครับก่อนหน้านี้ผมอาจจะเคยพาขับตรงไปที่ตากแล้วเราก็ชาร์จทีเดียวที่ตากนะครับจากของเชลลีชาร์จที่เขาชาร์จได้แรงๆสามารถวิ่งยาวถึงเชียงใหม่ได้เลยแต่คราวนี้เป็นซุปเปอร์ชาร์จนะครับผมเลยพามาให้ดูการใช้งานระหว่างทางนะคือเราอาจจะถือว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้แล้วมันผ่านซุปเปอร์ชาร์จเราก็แวะมาชาร์จนะครับอันนี้ผมแบบสมมุตินะเพราะว่าจริงๆถ้าเป็นการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ถือว่ามันเสียเวลาไป20 นาทีที่เราจะขับเข้ามาที่นี่แต่ก็ในอนาคตนะคิดว่าตัวสถานีชาร์จเขาน่าจะต้องอยู่ในตำแหน่งเส้นทางหลักอยู่แล้วนะครับทีนี้เรามาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับที่151 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรหรือ 15.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรเนี่ยถ้าเราเอาหารกับความจุของแบตเตอรี่ที่75 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับมันก็จะวิ่งได้ประมาณ400แบบ400ปลายๆนะครับ460ถึง490 กิโลเมตรซึ่งดูจากระยะทางที่เราวิ่งมาตอนเนี้ย361 กิโลเมตรบวกไปอีกสัก100 กิโลเมตรนะครับเนี่ยตัวเนี้ยข้างบนถ้าเราใช้ความเร็วประมาณ100เนี่ยผมว่ามันทำได้นะครับที่400กลางๆถึง400ปลายๆตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 24% นะครับแล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้เมื่อกี้ที่ให้ดูก็คือ114 กิโลเมตรซึ่งเราจะต้องวิ่งไปอีกระยะทาง342 กิโลเมตรผมกดนำทางไปที่โรงแรมที่เชียงใหม่เนี่ยไปถึงแบตจะเหลือติดลบ 42% นะครับเอาแบบดูง่ายๆนะครับเรากดนำทางไปปลายทางแล้วก็ไปชาร์จนะครับตรงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตรงเนี้ยมันจะอัปเดตแบบเรียลไทม์แล้วก็ชาร์จไปเรื่อยๆสมมุติเราอยากจะไปถึงที่โรงแรมแล้วแบตเตอรี่เหลือสัก 10% เราก็ชาร์จไปเรื่อยๆจนตรงนี้มันขึ้นมาเป็น 10% นะครับเดี๋ยวผมจะไปเสียบชาร์จนะครับสำหรับการใช้งานซุปเปอร์ชาร์จเจอร์นะครับมันง่ายมากเลยนะครับเราแค่หยิบหัวชาร์จตรงนี้ออกมาสังเกตที่ด้านบนนะครับจะมีปุ่มตรงนี้อยู่เราแค่กดช่องชาร์จก็เปิดให้เลยนะครับแล้วก็เสียบชาร์จได้เลยตอนนี้เป็นสีน้ำเงินกระพริบอยู่นะครับพอกลายเป็นสีเขียวก็คือรถเริ่มชาร์จแล้วนะครับ
ตอนนี้เราเสียบชาร์จเข้าไปแค่แป๊บเดียวนะครับแบตเตอรี่ขึ้นมา 26% แล้วก็กำลังไฟเนี่ยอยู่ที่188กิโลวัตต์ค่อนข้างเร็วเลยนะครับถ้าเราจะชาร์จเต็ม 100% เนี่ยก็มีเขียนบอกว่าใช้เวลา55นาทีสำหรับ Tesla Supercharger ที่โรบินสันกำแพงเพชรก็จะมีอยู่ทั้งหมด6หัวชาร์จนะครับที่นี่เราก็เคยพาแวะมาดูแล้วแล้วก็จะเป็นหัวชาร์จ AC อยู่อีก2หัวซึ่งตอนนี้ยังชาร์จฟรีอยู่นะครับยังไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ชาร์จฟรีได้จนถึงเมื่อไหร่สำหรับใครที่ใช้ Tesla อยู่นะครับตอนนี้ถ้าชาร์จ AC ก็ได้ใช้ไฟฟรีเลยนะครับระหว่างที่เราชาร์จอยู่ตอนนี้จะได้ยินเสียงพัดลมจากด้านหน้านะครับที่ค่อนข้างดังเลยก็เป็นการระบายความร้อนนะครับระหว่างที่ชาร์จอยู่ตรงตัวซุปเปอร์ชาร์จเองก็เหมือนกันนะที่นี่เราก็จะได้ยินเสียงพัดลมค่อนข้างแรงนะครับที่ดังออกมาจากตรงนี้ตัวนี้ถ้าดูสายจะเหมือนว่ามันไกลหน่อยเพราะว่าคือคันนี้เนื่องจากมันค่อนข้างเตี้ยนะครับจริงๆของ Tesla เองเนี่ยเขาก็น่าจะทำเผื่อไว้แล้วน่าจะสูงไม่เกิน10เซนติเมตรถอยเข้ามาก็ไม่น่าจะมีปัญหาคือผมกลัวมันจะคูดก็เลยจอดห่างหน่อยสายก็เกือบจะตึงนะครับพาดูรอบๆรถสักหน่อยสำหรับตัวล้อฟอร์ดนี้นะครับตัวขนาด20นิ้วเนี่ยผมดูในรีวิวของต่างประเทศน้ำหนักของล้อเปล่าๆนะครับไม่รวมยางอยู่ที่ 10.3 กิโลกรัมแล้วก็ในส่วนของล้อหลังเนี่ยที่มันจะขนาดใหญ่กว่าล้อหน้าหน่อยน้ำหนักก็อยู่ที่ 10.6 กิโลกรัมนะครับตัวล้อค่อนข้างเบาตรงปลายนี้นะครับจุดต่ำสุดของคันนี้ที่อยู่ประมาณ11เซนติเมตรที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เวลาเราจอดเอาหน้าเข้าเนี่ยตามปั๊มก็อาจจะต้องระวังนะครับไปเจอหมอนรองล้อสูงๆอันนี้เมื่อกี้ผมก็ถ่ายให้ดูไปรอบนึงแล้วแต่มันเป็นจุดสำคัญนะครับที่ต้องคอยระวังสำหรับใครที่ขับรถเตี้ยๆแบบเนี้ยแล้วก็ส่วนตรงแบตเตอรี่นะครับมันจะสูงจากพื้นสักประมาณ12เซนติเมตรด้านในนะครับถ้าตรงเนี้ยมันก็ประมาณ11เซนติเมตรเหมือนกันเราชาร์จมาประมาณสัก10นาทีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดชาร์จตอนประมาณ6โมงครึ่งแล้วตอนนี้6โมง41นาทีแบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 47% แล้วใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองแล้วก็กำลังไฟยังอยู่ที่117กิโลวัตต์นะครับเรามาดูตรงนี้ที่ด้านใต้เนี่ยที่เรากดนำทางไปที่โรงแรมที่เชียงใหม่เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ขึ้นมาเป็นติดลบ 20% แล้วจากตอนแรกติดลบประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับลองกดเข้าไปดูคือถ้าเราไม่ได้ต้องการจะชาร์จจนเต็มนะเราก็ดูตรงนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับระหว่างที่รอชาร์จอยู่พาดูอุณหภูมิรอบตัวรถขณะที่ชาร์จนะครับสำหรับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ประมาณ30กว่าองศานะครับแล้วเราก็ถ้าดูจากในกล้องนี้นะครับจะเห็นว่าอุณหภูมิที่สูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณ40กว่าองศานะครับด้านหน้าคือถ้าเราเข้ามาใกล้ๆเนี่ยจะได้ยินเสียงพัดลมนะครับที่ระบายความร้อนออกมาค่อนข้างดังเลยเราก็มาดูที่ทางด้านหน้าซ้ายนะครับคือเราจะเห็นจากในกล้องจับความร้อนได้เลยนะว่าด้านหน้าเนี่ยตอนนี้จะมีพวกความร้อนออกมาเพราะว่าพัดลมเขาระบายออกมาเต็มที่เลยนะครับอุณหภูมิที่สูงสุดก็ประมาณ47องศาสำหรับด้านซ้ายนี้ดูรอบๆตัวรถไปด้วยแล้วก็สายที่เรากำลังชาร์จไฟอยู่นะครับก็เป็นสีส้มๆให้ได้เห็นเลยอุณหภูมิอยู่ประมาณ36องศานะครับมาดูที่อุณหภูมิซุปเปอร์ชาร์เจอร์นะครับ
ใช้เวลาชาร์จไปประมาณ20นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 24% ขึ้นมาที่ 63% และตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 63% เรายังรับกำลังไฟได้79ถึง80กิโลวัตต์นะครับสำหรับการชาร์จกับตู้ซูเปอร์ชาร์จเจอร์ดูที่เปอร์เซ็นต์แบตตรงด้านล่างนี้นะครับตอนนี้บอกว่าไปถึงที่ปลายทางเราจะเหลือแบต 1% นะครับคือเราใช้เวลาชาร์จแค่ประมาณ20นาทีสามารถขับจากที่กำแพงเพชรนี่ไปถึงเชียงใหม่ได้แล้วนะครับถ้าเราใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยผมว่าตัวนี้เขาคำนวณค่อนข้างใกล้เคียงนะครับเท่าที่ผมดูจากข้อมูลเนี่ยการคำนวณของ Tesla เขาจะเอาเรื่องความสูงมาคำนวณด้วยนะครับพวกการขึ้นเขาลงเขาแล้วก็ถ้าเราจะแบบขับแบบสบายใจเผื่อว่าระหว่างทางเราจะมีใช้ความเร็วนะครับเราก็อาจจะชาร์จให้ตรงเนี้ยมันเหลือสัก 20% นะครับสำหรับวันนี้ไม่ได้เน้นที่จะทำเวลาให้ไปถึงเชียงใหม่เร็วนะครับก็คือให้ดูการชาร์จคร่าวๆเนี่ยเราอาจจะชาร์จสักครึ่งชั่วโมงก็ได้มันก็ขับไปถึงเชียงใหม่ได้แบบสบายใจละถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้ขับรถแบบความเร็วเกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวผมปล่อยชาร์จไว้ก่อนแล้วก็อาจจะหาข้าวกินนะครับใช้เวลาชาร์จมา30นาทีนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 77% กำลังไฟที่เข้าเนี่ย52กิโลวัตต์แล้วก็ที่เรากดนำทางไปที่เชียงใหม่บอกว่าถ้าเราขับไปที่แบตเตอรี่ 77% เนี่ยไปถึงแบตเตอรี่จะเหลือ 9% นะครับคร่าวๆนะครับถ้าเราใช้โมเดล 3 Performance แล้วก็ขับมาชาร์จที่โรบินสันกำแพงเพชรเนี่ยใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงก็สามารถขับไปถึงที่เชียงใหม่ได้แต่ว่าถ้าขับเร็วหน่อยนะครับมันก็จะกินไฟมากกว่านี้ก็อาจจะใช้เวลาชาร์จมากกว่านี้นะครับหรือว่าในอนาคตเนี่ยถ้าซูเปอร์ชาร์จเขาอยู่บนเส้นทางหลักที่เราเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เราสามารถแวะชาร์จแบบ2ครั้งก็ได้เพราะเราจะไปชาร์จช่วงที่กำลังไฟมันเข้าแรงๆนะครับในวันนี้นะครับที่ซูเปอร์ชาร์จเจอร์เนี่ยยังไม่ครอบคลุมสักเท่าไหร่เราก็อาจจะต้องชาร์จนานสักหน่อยแต่นี่ขนาดว่าชาร์จนานนะครับนานนี้ก็คือประมาณ 30-35 นาทีลองคิดดูครับว่าในอนาคตสมมุติว่าบนเส้นทางหลักเนี่ยแยกที่จะเลี้ยวเข้ามากำแพงเพชรนะครับมีซูเปอร์ชาร์จอยู่1ที่แล้วก็ไปมีอีกที่สักประมาณตากหรือประมาณเถินนะครับเราจะใช้เวลาชาร์จน้อยลงกว่านี้นะครับเพราะเราจะเลือกช่วงการชาร์จที่มันรับกำลังไฟได้สูงๆแล้วก็ขับไปต่อได้เลยเราชาร์จมาเกือบจะ40นาทีแล้วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจาก24ขึ้นมาที่ 85% แล้วก็ที่ 85% เนี่ยกำลังไฟเข้าอยู่40กิโลวัตต์นะครับระยะทางที่คำนวณนะครับบอกว่าเราขับไปเนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือ 17% ซึ่ง 17% เนี่ยขับไม่ได้ซิ่งมากนะไปถึงได้สบายๆแล้วนะครับขับแบบ100-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็อาจจะมีเร่งแซงบ้างเนี่ยผมว่าอันเนี้ยหายห่วงละเราชาร์จไปประมาณ50นาทีนะครับตอนนี้แบตจาก 24% ขึ้นไปที่ 93% นะครับคือระหว่างเมื่อกี้ก็ให้เชงเข้าไปได้กินข้าวแล้วก็เข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับสมมุติว่าเราชาร์จพอแล้วนะครับ 93% ก็กดที่ปุ่มเดิมนะครับปึ๊บเนี่ยอันนี้เปลี่ยนเป็นสีเมื่อกี้มันเป็นสีขาวๆเดี๋ยวกดใหม่เมื่อกี้เราไม่รีบดึงออกปึ๊บถอดออกได้เลยนะครับง่ายๆแล้วก็เสียบกลับไปช่องชาร์จก็ปิดเรียบร้อยแล้วคือมันง่ายมากนะครับสำหรับใครที่แบบว่าโอ้โหจะใช้รถไฟฟ้าแล้วมันยากนะถ้าได้ใช้ Tesla แล้วก็มีซูเปอร์ชาร์จเจอร์เนี่ยครอบคลุมทั่วประเทศแล้วนะครับมันใช้งานค่อนข้างสะดวกเลยที่นี่ประมาณชั่วโมงนึงนะครับแล้วก็ใช้เวลาชาร์จไปเนี่ย50นาทีอันนี้คือชาร์จแบบไม่รีบนะครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับที่เรากดไปที่โรงแรมที่เชียงใหม่ไปถึงแบตจะเหลือ 25% นะครับจากแบตเตอรี่ตอนนี้ที่ 93% ซึ่งถ้ามันคำนวณว่าจะเหลือเยอะขนาดนี้เวลาที่เราขับเดินทางเนี่ยมันก็ไม่ค่อยห่วงมากนะครับเราสามารถใช้ความเร็วไปด้วยก็ได้แล้วก็ถ้าสมมุติเราขับเร็วไปเยอะเกินเนี่ยเราจะเห็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตรงนี้คือเขาคำนวณเรียลไทม์นะครับถ้าเราขับเร็วมากๆเปอร์เซ็นต์แบตที่จะไปถึงมันก็จะลดลงกลับมาดูที่มุมด้านขวาบนพอเราขึ้นรถมาแล้วเนี่ยพร้อมที่จะออกเดินทางเขาก็บอกให้เราเหยียบที่เบรกผมจะเหยียบเบรกให้ดูนะครับปึ๊บตัวรถเนี่ยรู้แล้วว่าข้างหลังเนี่ยมันไม่สามารถเคลื่อนไปได้เพราะว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่นะครับก็รู้เลยว่าเราจะต้องขับออกไปด้านหน้าตรงนี้เป็นสีฟ้าๆให้เราแตะที่คันเร่งนะครับง่ายๆแค่นี้เลยตอนขับออกเนี่ยไม่ต้องคอยกดใส่เกียร์นะครับตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง50กิโลเมตรนะครับจากที่โรบินสันกำแพงเพชรแล้วก็ผมใช้ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับตั้งออโต้ไพลอตไว้ที่110กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตัวค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่161วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับก็อยู่กลางๆระหว่างความเร็ว100ถึง120ตอนที่เราใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็อยู่173วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับส่วนในความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็อยู่ประมาณ140กว่านะครับตอนนี้มาแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็เช็ดกระจกหน้ารถอยู่ที่ปั๊มปตท.ก่อนถึงทางเข้าเขื่อนภูมิพลนะครับที่จุดเนี่ยผมจะแวะมาเช็ดกระจกบ่อยๆเพราะว่าทางพนักงานเนี่ยเขาเช็ดให้ค่อนข้างสะอาดเลยนะครับแล้วก็เช็ดกระจกเนี่ยเช็ดรอบคันเลยนะครับกระจกหน้ากระจกข้างแล้วก็กระจกหลังรวมถึงไฟหน้าด้วยเช็ดกันเป็นทีมเลยนะครับถ้าใครผ่านมาเนี่ยก็ลองแวะมาดูที่นี่ได้แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับมีที่ชาร์จของ EV Station แล้วด้วยแต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้ใช้งานนะครับเราแวะเช็ดกระจกแล้วก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือระยะทางอีก224กิโลเมตรที่จะขับไปถึงเชียงใหม่มาดูในส่วนของแสงสว่างไฟหน้านะครับตอนนี้ที่กำลังเห็นอยู่ไฟสูงอัตโนมัติก็ทำงานด้วยนะครับแล้วก็โคมของคันนี้เป็นไฟแบบ Adaptive นะครับซึ่งเขาสามารถปิดในบางส่วนนะเวลาที่ไฟสูงทำงานเนี่ยเพื่อไม่ให้แยงตารถคันหน้านะครับเดี๋ยวลองสังเกตที่ไฟดูนะจะเห็นว่ามันเหมือนขยับไปมานะครับจริงๆแล้วมันก็จะเป็นการแบบเหมือนดับเฉพาะบางส่วนไปครับเพื่อไม่ให้มันไปแยงตารถคันด้านหน้าตรงนี้นะครับเนี่ยจะเห็นว่าไฟเหมือนขยับไปมาด้วยนะครับแล้วก็ส่องออกไปทางด้านข้างของรถคันข้างหน้าเดี๋ยวลองแซงดูนะครับเนี่ยไฟเขาก็ยกแล้วก็ส่องตัวป้ายข้างทางให้มันมองได้ชัดเจนขึ้นนะครับโดยรวมแสงสว่างไฟหน้ารวมกับตัวไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เรามาดูเวลาที่เราขับทางโค้งนะครับดูการทำงานของไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยแม้ว่าจะมีรถขับสวนมาในเลนตรงข้ามนะครับไฟสูงเขาก็ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับเราจะเห็นว่าไฟขยับไปมาอยู่เรื่อยๆดูเวลาที่เราเข้าโค้งนะครับจะเป็นประมาณนี้นะคือตอนนี้ผมสังเกตว่ารถคันนี้ถ้าตัวไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยไม่ทำงานขึ้นมานะครับตัวไฟต่ำเนี่ยน่าจะต้องมีการปรับแก้มุมนะครับรู้สึกว่าไฟต่ำเนี่ยตั้งมุมมาค่อนข้างก้มไปหน่อยแล้วก็เวลาที่ไฟสูงทำงานเนี่ยคือมันสว่างไประยะด้านหน้าเนี่ยกำลังพอดีเลยนะครับแต่ถ้าให้เทียบกับคันอื่นปกติเวลาที่ไฟสูงทำงานนะแทบจะส่องขึ้นไปแบบบนต้นไม้ให้เราเห็นด้วยเลยคันนี้จะยังไม่เห็นไม่แน่ใจว่าเกิดจากการที่ตัวโคมเนี่ยมันก้มต่ำไปด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมรอให้ทางตรงสักหน่อยประมาณตรงนี้แล้วผมจะปิดไฟสูงนะครับเนี่ยถ้าไม่มีไฟสูงระยะของไฟหน้าเขาค่อนข้างก้มต่ำนะครับคือแสงสว่างเนี่ยโอเคแหละแต่ว่ามุมส่องของไฟนะครับมันก้มต่ำไปหน่อยเดี๋ยวเราดูข้างหน้านี้นะครับถ้าไฟสูงเขายังไม่ปรับระดับขึ้นตัวไฟต่ำเขาระยะใกล้ตัวรถไปหน่อยนะครับทำให้เวลาที่เราขับใช้งานอย่างเช่นตอนนี้120กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันมองไม่เห็นระยะไกลๆนะครับปกติเราไม่ต้องเปิดไฟสูงเนี่ยระยะของไฟต่ำมันก็ควรจะส่องไปไกลอยู่ในระยะที่มันไม่อันตรายนะครับถ้าก้มต่ำอย่างนี้เนี่ยจะค่อนข้างอันตรายไปหน่อยเดี๋ยวผมเปิดไฟสูงออโต้กลับขึ้นมานะครับปึ๊บแบบเนี้ยพอดีเลยตอนนี้ขับมาถึงที่อำเภอห้างฉัตรแล้วนะครับเหลือระยะทางอีกประมาณ90กิโลเมตรเราจะถึงที่เชียงใหม่แล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ที่ 33% ที่แผนที่เนี่ยบอกเราว่าไปถึงแบตจะเหลือ 14% นะครับ
ตั้งแต่ปั๊มปตท.ที่เราแวะล่าสุดเนี่ยตรงทางเข้าเขื่อนภูมิพลนะครับแล้วผมขับใช้ความเร็วหลักๆเลยนะครับจะอยู่ประมาณ110ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้การใช้พลังงานเนี่ยมันจะมากขึ้นนะครับจากตอนแรกที่เราขับออกจากที่ Tesla Supercharge ที่กำแพงเพชรเขาคำนวณว่าเราไปถึงปลายทางจะเหลือแบตประมาณ 20-25% นะครับทำให้มันหายไปละ 10% ตอนนี้บอกว่าไปถึงแบตจะเหลือ 14% แวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับอันนี้รวมที่เราบรรทุกน้ำหนักมาแล้ว 2,200 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักที่เราบรรทุกมาเนี่ยเป็นปูน200กิโลกรัมแล้วก็สัมภาระพวกกระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋ากล้องแล้วก็ผู้โดยสารแล้วก็คนขับ1นะครับผมลองขับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้ Insane Mode เปิด Auto Pilot ไว้ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าที่ Setting นะครับ Insane Mode แล้วก็ตั้งตัวช่วงล่างนะครับเป็น Standard ทีนี้มาดูที่ Trip B นะครับผมรีเซ็ตทริปมาเนี่ยดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ประมาณ140ถึง142วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับพอเทียบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโหมดชิลหรือโหมดอินเซนถ้าเราขับความเร็วแบบคงที่เนี่ยอย่างเช่น100กิโลเมตรต่อชั่วโมงการใช้พลังงานนี่มันเท่ากันเลยนะครับใกล้เคียงกันเลยอันนี้เราขับในช่วงกลางคืนอุณหภูมิภายนอกตอนนี้ก็ลดลงมาอยู่ที่29องศามาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับใช้เวลาไปประมาณ10ชั่วโมงพอดี10ชั่วโมงน่าจะประมาณ10ถึง15นาทีนะครับวันนี้เราเดินทางแบบไม่ได้รีบแล้วก็ชาร์จที่ซุปเปอร์ชาร์จไป50นาทีนะครับแวะที่นั่นเกือบชั่วโมงตรงโรบินสันกำแพงเพชรนะครับดูที่ตรง Trip A อันนี้จับมาตั้งแต่ที่ Tesla รามคำแหงนะครับขับมาทั้งหมด710กิโลเมตรแล้วก็ใช้ไฟไป112กิโลวัตต์เอาร์นะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่158วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรเรามาดูแบตที่เหลือก่อนดีกว่าผมลืมให้ดูแบตเตอรี่เหลือ 14% นะครับจากที่เราชาร์จประมาณ 92-93% ที่โรบินสันกำแพงเพชรมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์แบตที่บอกว่าเหลือ 14% นะผมได้บอกไปช่วงที่ขับมาถึงตรงห้างฉัดนะครับตรงนั้นเนี่ยตัวแผนที่ก็คำนวณว่าขับมาถึงเนี่ยแบตจะเหลือ 14% ซึ่งตั้งแต่ขับขึ้นดอยขุนตาลก็จะใช้ความเร็วอยู่ไม่เกิน110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจะอยู่ประมาณแค่100ถึง110หลังจากนั้นพอลงดอยขุนตาลมาก็จะอยู่ประมาณ90-100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทีนี้ระยะทางจากโรบินสันกำแพงเพชรนะครับ349กิโลเมตรขับมาถึงเชียงใหม่เนี่ยใช้ไฟไป58กิโลวัตต์เอาร์แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่166วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับจะสังเกตว่าค่าเฉลี่ยจากตรงเนี้ยมันจะเยอะกว่าที่เราขับมาจากกรุงเทพเพราะว่าตั้งแต่กำแพงเพชรเนี่ยความเร็วที่ใช้จะอยู่110ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วพอวิ่งมาถึงตากถึงลำปางนะครับมันเป็นการวิ่งขึ้นที่สูงก็จะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะแล้วผมก็ใช้ความเร็วสูงกว่าช่วงแรกนะครับแต่พอเฉลี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยก็อยู่เท่านี้นะครับ158วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรแล้วก็ถ้าอยากจะคำนวณดูว่าที่เราขับมา711กิโลเมตรเนี่ยใช้ไฟไป112หน่วยค่าไฟเท่าไหร่เราเอาตัวเลขตรงนี้คูณกับค่าไฟได้เลยนะครับสมมุติว่าเราใช้ Tesla Supercharger ตลอดทางนะเอาคูณเป็น9บาทเลยก็ได้เพราะว่าบางจุดมันอาจจะไม่ถึง9บาทนะเอาใช้เลขกลมๆไป9แล้วก็คูณ112นะครับจะอยู่ที่ 1,008 บาทหารกับระยะทาง711กิโลเมตรจะตกประมาณกิโลเมตรละ 1.4 บาทนะครับอันนี้คือแบบชาร์จกับซุปเปอร์ชาร์จแล้วก็แบบแพงที่สุดแล้วนะครับซึ่งถ้าสมมุติใครเดินทางแล้วไปใช้ของพวก PA หรือ EV Station เนี่ยที่มันจะมี Off Peak ด้วยค่าไฟก็จะถูกกว่านี้ไปอีกนะครับหรือที่ 100% แรกเนี่ยเราชาร์จมาจากบ้านค่าไฟอยู่ประมาณหน่วยละ 4-5 บาทหรือถูกกว่านั้นน่ะก็ยิ่งประหยัดกว่านี้นะครับแล้วก็ที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือการเก็บ Data ของ Tesla นะครับคือมันแบ่งเป็นหลายอย่างแล้วก็ข้อมูลเนี่ยแม่นยำเลยนะครับดูค่าพวกนี้แล้วใช้งานได้เลยเวลาที่เราชาร์จ AC เนี่ยจะรับกำลังไฟสูงสุดได้ที่11กิโลวัตต์
ของที่โรงแรมนี้เขาก็มีตัวชาร์จ AC ที่เป็น 11 กิโลวัตต์นะครับจากแบตเตอรี่ 15% เนี่ยเราจะชาร์จเต็ม100ใช้เวลา7ชั่วโมง10นาทีสำหรับภายในห้องโดยสารตอนกลางคืนนะครับถ้าเปิดไฟตัวโดมไลท์เนี่ยบรรยากาศภายในห้องโดยสารก็จะประมาณนี้นะครับแสงไฟค่อนข้างสว่างเลยถึงแม้ว่าเบาะภายในจะเป็นสีดำนะครับไฟแอมเบียนไลท์ก็ค่อนข้างเด่นเลยนะครับแล้วก็ดูที่ด้านหลังเนี่ยเวลาที่เรามองจากด้านนอกนะครับอันนี้แบบไม่ติดฟิล์มจะเห็นว่าข้างในเนี่ยก็ค่อนข้างสว่างเลยเวลาที่เราชาร์จแบตเต็มมา 100% นะครับหรือแบตยังเยอะๆอยู่อย่างเช่นตอนนี้ 98% สังเกตว่าตรงนี้จะมีสัญลักษณ์สีเขียวๆอยู่แล้วก็ด้านใต้ที่แถบรีเจนตรงนี้ยังเป็นจุดไข่ปลาก็คือเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งที่ความเร็วสูงนะครับมันก็จะมีการรีเจนตามปกติแต่มันจะมาสุดอยู่ที่ปลายขีดตรงนี้แต่ยังมาไม่สุดถึงที่นี่นะครับทีนี้พอเราขับไปเรื่อยๆแล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ลดลงเนี่ยตัวจุดไข่ปลามันก็จะหายไปจนเป็นแถบทึบๆแล้วก็สามารถรีเจนได้เต็ม 100% นะครับพอแบตเตอรี่เหลือ 80% นะครับตัวแถบรีเจนเนี่ยก็เต็มแล้วนะครับจุดไข่ปลาหายไปแล้วตอนนี้อยู่หน้าโรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์นะครับเดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังกันก่อนตอนนี้ด้านหลังก็จะมีถุงปูนอยู่ทั้งหมด7ถุงนะครับแล้วก็ด้านในตรงนี้จะมีถุงปูนอยู่ทั้งหมด3ถุงอันนี้ผมเรียงให้มันดันกันไว้แน่นๆนะเหมือนกับข้างหลังเวลาที่เราเข้าโค้งหรือเร่งแรงๆมันจะได้ไม่กิ้งไปกิ้งมานะครับทีนี้มาดูที่ระยะทางนะครับตรงทริป B เนี่ยผมรีเซ็ตมาจากที่เชียงใหม่ขับมาทั้งหมด143กิโลเมตรนะครับใช้ไฟไปทั้งสิ้น23กิโลวัตต์อเวอร์แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่160วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรโดยที่ผมขับมาในโหมดอินเซนเลยนะครับอันนี้เท่าที่ผมลองดูแล้วถึงแม้เราจะใช้โหมดอินเซนแต่ถ้าเราเลี้ยงคันเร่งเบาๆขับที่ความเร็วคงที่นะครับแบบ100-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงการใช้พลังงานก็ไม่ได้ต่างกันกับเวลาที่เราใช้ชิลหรือสแตนดาร์ดนะครับแล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่29องศานะครับเริ่มต้นขับขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้โหมดอินเซนนี่แหละขับขึ้นแล้วก็ช่วงล่างเป็นสแตนดาร์ดเท่าที่ผมขับมาทางชัยปราการแล้วก็มาฝั่งนี้นะครับถ้าเราขับใช้งานแบบทั่วไปเนี่ยไม่ได้เข้าโค้งแบบแรงๆมากนะสแตนดาร์ดนี่ผมก็ว่าทำได้ดีมากแล้วนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยผมลองใช้สักประมาณสแตนดาร์ดนี่ก็กำลังดีเลยถ้ามันเป็นเฮฟวี่นะจะรู้สึกว่าพวงมาลัยมันค่อนข้างหนักนะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับจาก 100% วิ่งจากเชียงใหม่มาถึงตรงหน้าโรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์เนี่ยแบตเตอรี่เหลือ 67% นะครับแล้วก็ระยะทางที่เหลือคือ323กิโลเมตรสำหรับครั้งนี้ที่ขับขึ้นด้วย Tesla ให้ดูเนี่ยผมไม่ได้ต่อ OBD2 นะครับเพราะว่าของ Tesla จะต้องแกะตรงคอนโซลนะครับแล้วก็เอาสายเนี่ยไปต่อใช้งานอีกทีซึ่งอันนี้เป็นรถจากทาง Tesla Thailand ที่เขาให้ยืมมารีวิวนะครับก็ไม่สามารถไปแกะแล้วก็ต่อสายได้ทีนี้ผมว่าจะดูข้อมูลอุณหภูมิคร่าวๆด้วยการเข้า Track Mode นะครับแค่เราแตะเข้า Track Mode เนี่ยเสียงพัดลมด้านหน้าก็จะดังให้ได้ยินเลยนะครับอันนี้ดูคร่าวๆก่อนนะตัวอุณหภูมิมอเตอร์ด้านหน้าเนี่ยขีดยังเหลือเว้นว่างอีก1ขีดนะครับก่อนที่จะถึงขีดส้มแล้วก็เว้นว่าง2ขีดก่อนที่จะถึงขีดแดงอุณหภูมิเบรกนี่มีแค่1ขีดอุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยห่างอยู่3ขีดก่อนที่จะถึงขีดส้มแล้วก็อุณหภูมิมอเตอร์หลังเกือบถึงขีดส้มแล้วนะครับ
ส่วนอุณหภูมิเบรกก็ยังเป็นขีดเดียวเหมือนเดิมเดี๋ยวลองขับขึ้นไปเนี่ยด้วยโหมดอินเซนก่อนแล้วผมจะลองกดกลับมาดูอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยหน้ากับหลังที่ด้านบนนะครับว่าจำนวนขีดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นสักขนาดไหนส่วนที่เราเห็นเป็นตัวเลขตอนนี้เห็นแค่แรงดันลมยางนะครับพวกอุณหภูมิมอเตอร์พวกนี้เขาให้เห็นเป็นขีดๆไม่ได้ให้เห็นเป็นตัวเลขอุณหภูมิสำหรับการขับขึ้นเขาด้วย Tesla Model 3 Performance เนี่ยคือผมไม่ได้ห่วงเรื่องว่ามันจะขึ้นไม่ไหวนะครับอันนี้คือเอามาลองขึ้นให้ดูว่าแบบเราขึ้นด้วยรถที่แรงขนาดนี้มันจะได้ความรู้สึกยังไงแล้วก็จะดูตอนที่เวลาขับลงเขานะครับว่าเวลาขับลงเขาเนี่ยการรีเจนหรือการใช้เบรกของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเช่นสมมุติเราขับลงมาด้วย one pedal แล้วก็มาวัดอุณหภูมิจานเบรกนะครับว่าของ Tesla เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกเขาจะเพิ่มขึ้นสักขนาดไหนด้านหน้านี้ก็จะเริ่มขึ้นเนินแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองหยุดตรงเนินให้ดูแต่คิดว่าตัวนี้มันเป็นการใช้งาน one pedal drive อย่างเดียวเลยถ้าเราหยุดตรงเนินรถน่าจะหยุดสนิทนะถ้าบางคันเนี่ยมันไม่มี one pedal drive เวลาเราหยุดตรงเนินเนี่ยจะไหลขึ้นเนินเองได้ของ Tesla หยุดสนิทเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ใน Insane Mode ด้วยอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ใน Insane Mode เนี่ยถ้าเราแตะคันเร่งเบาๆเนี่ยการใช้พลังงานก็ไม่ต่างจากใน Chill Mode เลยนะครับข้อแตกต่างก็คือตัวคันเร่งเขาจะเซตมาให้มันตอบสนองต่อการเรียกความเร็วได้ไวมากขึ้นอย่างเช่นตรงนี้นะครับแล้วผมกดปื๊ดไปอย่างนี้เลยนะ ขึ้นเขาแบบสปีดนี่นะครับโอ้โหนี่ขนาดขึ้นเขาอยู่นี่ยังแรงดึงนี่สุดยอดมากเลยตอนนี้แบตเตอรี่เรามีอยู่ที่ 66% นะครับเมื่อกี้ที่ขับมาช่วงเชียงดาวชัยปราการก็ได้ลองคันนี้นะครับขับโค้งต่างๆเนี่ยคือในการปรับช่วงล่างแบบ Standard Mode เนี่ยแล้วขับใช้งานทั่วไปเนี่ยผมว่ามันก็ทำได้ดีแล้วนะอย่างเช่นตอนนี้ผมก็ใช้ Standard Mode นะครับเนี่ยการเข้าโค้งมันก็ค่อนข้างมั่นใจเลยนะแล้วก็ใน Standard Mode เนี่ยผมค่อนข้างชอบช่วงล่างเนี่ยเราขับผ่านตรงบริเวณที่ทางไม่เรียบเมื่อกี้นะครับคือค่อนข้างนุ่มอ่ะแล้วผมเติมลมมาตั้ง45นะครับตอนนี้อุณหภูมิภายนอกมัน29องศาลมยางก็แรงดันขึ้นมาอยู่ที่46 psi เมื่อกี้ก่อนที่จะขับขึ้นมานะครับก็เห็นเนี่ยมีกระบะนำหน้าเรามา1คันแล้วก็มีรถบรรทุก6ล้อนะครับนำไปแล้วอีกคันหนึ่งไม่แน่ใจว่าช่วงที่กำลังขึ้นเนี่ยเราจะต้องไปคอยชะลอตามเขาหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าสำหรับคันเนี้ยเดี๋ยวไปอีกนิดหน่อยเราจะมีทางตรงที่แซงได้นะครับสำหรับรอบแรกเนี่ยผมจะลองขึ้นด้วย Insane Mode ดูก่อนนะก็ขอให้ช่วงที่ขึ้นเนี่ยไม่ได้เจอรถเยอะสักเท่าไหร่นะครับจะได้ลองขึ้นแบบ Insane อ่ะ ถ้ามันดูปลอดภัยนะครับแล้วก็ก่อนที่ผมจะมาเนี่ยเห็นในกลุ่ม Tesla นะครับเขามีบอกว่าเขาเอา Model 3 Performance เนี่ยไปขึ้นดอยผาฮีนะครับขึ้นได้ Chill Modeแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนว่ารถมันจะขึ้นไม่ไหวเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวผมอาจจะมีทดลองขึ้นด้วยชิลโหมดอีกรอบนึงนะครับคื
คือผมเข้าใจว่าในชิลโหมดเนี่ยเขาอาจจะจำกัดกำลังที่ส่งออกมาไว้เนี่ยให้เวลาที่เราขับเราจะรู้สึกว่าในชิลโหมดมันจะต้องเหยียบคันเร่งลงไปลึกๆแต่ว่าในการขับในชิลโหมดเนี่ยถึงแม้จะเป็นรถที่แรงขนาดนี้นะครับมันก็ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลเวลาที่เราขับเดี๋ยวค่อยลองดูนะครับว่าขึ้นในชิลโหมดเนี่ยมันจะรู้สึกอืดหรือเปล่าแล้วก็น้ำหนักที่บรรทุกมาตอนนี้200กิโลกรัมมันก็ประมาณสักผู้โดยสารสัก3คนนะครับพอดีวันนี้เชงไม่ได้มาด้วยก็คือรออยู่ที่เชียงใหม่เดี๋ยวก็จะได้ลองขับขากลับด้วยกันเดี๋ยวผมระหว่างนี้ยังแซงไม่ได้นะครับเราเปิดใช้งานออโต้ไพลอตช่วงนี้ดูสักหน่อยนี่นะครับโค้งโอ้แต่ว่าทางมันแคบนะครับถึงแม้เส้นเลนจะชัดเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่โอเคตรงนี้เดี๋ยวแซงแล้วนะครับดูเร่งแซงนะครับอ๋อข้างหน้า รถบรรทุกเขาถอยเข้าพอดีเดี๋ยวลองใหม่นะครับจากความเร็ว48กิโลเมตรต่อชั่วโมง50แล้วก็กด Inset พุ่งได้สะใจมากนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมอยากรู้นะครับว่าใน Standard Mode เนี่ยที่เห็นเขาบอกว่ามันก็นุ่มดีกันก่อนที่จะได้ลองก็ไม่รู้ว่ามันจะนุ่มสักขนาดไหนพอได้ลองเนี่ยก็ถือว่านุ่มกำลังดีเลยนะครับทั้งบรรทุกน้ำหนักมาเยอะทั้งเติมลมยางเยอะขนาดนี้ยังให้ความรู้สึกที่นุ่มอยู่เลยถือว่าเป็นรถที่เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับไม่ได้แข็งจนเกินไปนะเนี่ยอย่างเช่นขับมาเที่ยวต่างจังหวัดอยากจะขับชิลๆก็ได้หรือเวลาไปเจอถนนที่โล่งๆอาจจะลองกดเล่นนะครับให้มันมีแรงดึงสนุกเป็นระยะก็ยังได้เป็นทั้งรถที่แรงแล้วก็รถที่ขับได้สบายในคันเดียวกันนะครับอันนี้สำหรับเส้นทางนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือบางช่วงถนนมันอาจจะมีการซ่อมหรือมีหลุมนะครับยิ่งคันนี้ยางแก้มบางด้วยผมก็ค่อนข้างเสียวอยู่เหมือนกันดูการเข้าโค้งครับคือเข้าโค้งได้มั่นใจมากเลยนี่ผมใช้ช่วงล่างแค่สแตนดาร์ดนะไม่ได้ใช้สปอร์ตด้วยตรงนี้เดี๋ยวผมชะลอนะครับโค้งแรกเนี่ยชะลอแล้วก็หยุดเลยแล้วก็กดคันเร่งออกไป พุ่งขึ้นดอยอ่างค้างนะครับดึงซะไม่ได้เหมือนกับว่ากำลังขึ้นเนินข้างหน้าเนี่ยมันจะมีจุดที่ถนนไม่ดีอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอผ่านตรงนี้ไปค่อยลองที่ความเร็วสูงขึ้นหน่อยอันนี้ผมดูแล้วไม่มีรถนะครับไม่มีรถเราก็พอจะลองความเร็วสูงนะครับมีรถสวนลงมาหน่อยแล้วก็ตอนนี้มีฝนปล่อยๆนะครับนี่นะครับเข้าโค้งด้วยโหมดสแตนดาร์ดนี่ยังค่อนข้างมั่นใจเลยทีนี้เราลองเป็นโหมดสปอร์ตสักหน่อยนะครับโหมดสปอร์ตนี่ยิ่งเกาะโค้งเข้าไปใหญ่
เป็นการขึ้นเนินโค้งตัว S นะครับอันนี้ที่ลองใช้ความเร็วสูงนี่เพื่อที่เดี๋ยวเราจะได้ดูอุณหภูมิมอเตอร์นะครับดูผ่านทาง track mode ที่เราจะเห็นเป็นขีดๆเนี่ยในทุกๆโหมดนะครับ Chill Standard แล้วก็ Insane เนี่ยถ้าเราขับในความเร็วที่ช้านะครับหรือว่าแบบว่าแตะคันเร่งช้าๆตอนออกตัวแล้วก็เลี้ยงคันเร่งไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะใช้มอเตอร์หลังเป็นหลักก่อนนะครับแต่ถ้าเวลาที่เรากดเพื่อเรียกกำลังมาเนี่ยมอเตอร์ก็จะทำงานพร้อมกันทั้ง2ตัวนะครับตอนนี้ผมน่าจะปิดที่ปัดน้ำฝนไว้อยู่เปิดก่อนนะครับมีฝนปล่อยหยุดตรงเนินนะครับหยุดตรงเนินรถก็หยุดนิ่งเลยนะครับเมื่อกี้คือมันเป็นช่วงเนินเนี่ยล้อมันอาจจะไม่ได้แตะพื้นเต็มที่นะครับก็มีอาการเสียงคลื่นมานิดนึงคือล้ออาจจะเกือบหมุนฟรีนะครับที่ล้อหลังด้านซ้ายแล้วก็เราขึ้นมาถึงจุดพักรถนะครับตรงนี้ขึ้นต่อไปอีกตรงบริเวณนี้เป็นจุดที่ต้องระวังก้อนหินที่อยู่ทางด้านซ้ายมือสักหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ส่วนใหญ่รถจะมาไม่ไหวกันอยู่แถวๆนี้ตรงด้านหน้าเนี่ยทางค่อนข้างกว้างนะครับเดี๋ยวผมจะจอดตรงนี้แล้วก็ดูอุณหภูมิสักหน่อยนะครับตัวอุณหภูมิมอเตอร์เราจอดรถนะครับแล้วก็ใส่เกียร์ P ทีนี้ไปที่ Dynamic เราจะเข้า Track Mode เพื่อดูอุณหภูมิตอนนี้ผมเปิดไฟเลี้ยวอยู่มันเลยกล้องบังนะครับอุณหภูมิมอเตอร์หน้าเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแค่ขีดเดียวนะครับส่วนอุณหภูมิมอเตอร์ตัวหลังก็ยังไม่ถึงขีดส้มก็ใกล้เคียงกับตอนที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ได้อุณหภูมิมอเตอร์แบบเพิ่มขึ้นไปถึงขีดส้มเลยทั้งหน้าแล้วก็หลังส่วนอุณหภูมิเบรกเนี่ยขึ้นมาเป็น2ขีดนะครับก่อนที่เราจะขับขึ้นมาเนี่ยอุณหภูมิเบรกมันอยู่แค่ขีดเดียวทั้งที่เราขับขึ้นนะครับไม่ค่อยได้ใช้เบรกตัวอุณหภูมิก็ยังเพิ่มขึ้นโอเคเดี๋ยวออกจากตัว Track Mode นะครับเราก็ขับขึ้นต่อขึ้นแบบหลังติดเบาะดีมากๆเลยข้างหน้ามีคนเดินอยู่เราก็จะเร่งขึ้นที่ตรงพ้นโค้งนี้อีกทีหนึ่งนะครับแป๊บเดียวความเร็ว92เลยนะครับขึ้นมาถึงแล้วนะครับแล้วก็วันนี้มีฝนปล่อยๆ
ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 54% นะครับก่อนจะขึ้นมาเนี่ยมีแบตเตอรี่ 67% แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยขนาดว่าเฉลี่ยรวมกับระยะที่เราวิ่งมาจากที่เชียงใหม่นะครับขึ้นมาเป็น209 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรทั้งที่หารกับระยะทางเป็น100นะครับก่อนขึ้นเนี่ยมันอยู่ประมาณ160กว่าแล้วก็มี Current Dive นะครับตัว Current Dive น่าจะรีเซ็ตช่วงที่ผมจอดเมื่อกี้เนี่ยขับมา12กิโลเมตรพอดีตัวการใช้พลังงานเนี่ยค่าเฉลี่ยขึ้นไปที่773 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรเลยนะครับอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจากตรงหน้าโรงเรียนนะครับที่ผมจอดถ่ายก่อนที่จะขึ้นเนี่ยตอนนี้มีหมามารอบรถนะครับเราต้องขับระวังหน่อยแล้วคันนี้ก็ไม่มีกล้องหน้าด้วยตอนนี้พอดีผมเปิดที่ปัดน้ำฝนไว้เป็นเบอร์ 1นะครับมันก็เลยเปิดอยู่ตลอดมาดูข้อมูลที่บนหน้าจอนะครับเนี่ยตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 54% แล้วก็ระยะทางเหลือ256กิโลเมตรนะครับก่อนขึ้นเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่เหลือ323แล้วก็มาดูตรงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอันนี้เขารีเซ็ตช่วงก่อนที่ผมจะขับขึ้นมาพอดีเนี่ย12กิโลเมตรใช้ไฟเฉลี่ย766 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับในขาขับขึ้นแล้วก็ค่าเฉลี่ยรวมเนี่ยจากที่วิ่งมาเชียงใหม่นะครับกลายเป็น209 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรสำหรับระยะทาง155กิโลเมตรนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยดูตอนที่ขับลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยว่ามันจะเฉลี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับมาดูอุณหภูมิจานเบรกก่อนที่เราจะขับลงนะครับบริเวณจานเบรกเนี่ยอุณหภูมิอยู่ประมาณ30-32 องศานะครับถ้าเป็นขอบเนี่ยจะอยู่ประมาณ41องศาแล้วก็ดูที่อุณหภูมิจานเบรกล้อหลังก็ประมาณนะครับ28-30นะมาดูอุณหภูมิบนหน้าจอก่อนที่จะขับลงนะครับสำหรับอุณหภูมิเบรกเนี่ยมี1ขีดทั้งเบรกหน้าแล้วก็เบรกหลังอุณหภูมิมอเตอร์อยู่ก่อนถึงขีดสีส้มนะครับแล้วก็อุณหภูมิแบตเตอรี่อีก3ขีดจะถึงสีส้มแล้วเราก็ออกจาก track mode นะครับอันนี้ผมใช้ track mode เพื่อเข้ามาดูอุณหภูมิเฉยๆนะก็ขับลงในโหมด insane แล้วก็ช่วงล่าง standard ก็พอละตอนนี้ฝนมันตกปล่อยๆนะครับคือถ้าผมเปิดที่ปัดน้ำฝนไว้เป็นออโต้เนี่ยเขาก็จะยังไม่ปัดสักทีเพราะว่าปริมาณน้ำฝนมันยังน้อยอยู่นะครับสำหรับในโหมดการใช้งานทั่วไปเนี่ยตัว One Pedal เราจะไม่สามารถปรับแรงของ One Pedal ได้นะครับเขาจะเซตมาให้เลยนอกจากใน Track Mode ที่เราจะสามารถเลือก One Pedal เนี่ยการรีเจนว่าให้รีเจนได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะ0 ถึง 100% ถ้า 0% ก็ใช้เบรกอย่างเดียวนะครับตอนนี้เราจะลงด้วย Insane Mode นะครับแล้วก็ลองดูนะครับที่ความเร็วต่ำใน Tesla เนี่ยคือเนื่องจากเขามี One Pedal อย่างเดียวสมมุติเราขับสักไม่เกิน10กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งไม่รีเจนนะครับแล้วถ้าเป็นสัก15ขึ้นไปเนี่ยจะเห็นว่าแท็บรีเจนจะเป็นสีเขียวลงมาเลยนะครับแล้วก็ลองดูช่วงที่เป็นตอนนี้ทางเริ่มชันนะผมยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับพอเรายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยมันจะเป็นการหน่วงความเร็วนะครับอย่างเช่นตรงนี้มาที่ความเร็วประมาณเกือบ50กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยกเท้าออกจากคันเร่งการรีเจนของแถบสีเขียวที่ลงตอนเนี้ยประมาณ 60% นะครับอันนี้ผมประมาณเอาแล้วก็ช่วงเนี้ยฝนลงมาเรื่อยๆนะครับถนนเริ่มเปียกแล้วก็อาจจะลื่นด้วยเราค่อยๆขับลงนะครับเดี๋ยวผมจะดูช่วงที่ชันๆสมมุติตรงที่ชันๆนะครับแล้วเราปล่อยเท้าออกจากคันเร่งนะว่ารถเนี่ยจะไหลไปได้เรื่อยๆเลยหรือเปล่าคือถ้ารีเจนเขาแรงมากๆนะครับมันก็จะหน่วงความเร็วลงมาให้เยอะนี่จุดเนี้ยถือว่าค่อนข้างชันนะครับยังชะลอความเร็วลงมาเหลือ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือถ้าเราใช้งานเฉพาะวันเพดอลเนี่ยใน Tesla นะครับนี่ตำแหน่งที่ชันๆยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยเขาไหลไปที่ความเร็วประมาณ20-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็นี่ผมบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200 กิโลนะครับคือรถมันก็มีความหนักเพิ่มขึ้นเนี่ยเวลาที่เราลงทางชันน่ะมันก็จะมีแรงนะครับที่ทำให้แรงเฉื่อยเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ว่าไหลไปในความเร็วที่แบบปลอดภัยมากๆนะครับ20กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วที่เขาจำกัดไว้ที่มีป้ายนะครับบริเวณนี้ก็อยู่ประมาณ40กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนี่ยไหลลงไปเรื่อยๆโอเคอันนี้พอมันไม่ค่อยชันแล้วเดี๋ยวรถเราจะหยุดนะครับก็แตะคันเร่งเพิ่มเข้าไปถ้าเจอโค้งอย่างนี้ก็ต้องมีแตะเบรกเพิ่มนะครับเพราะว่าเมื่อกี้พอเราเร่งมามันเพิ่มความเร็วขึ้นอย่างเช่นตรงนี้เป็นจุดที่ลาดชันลงไปนะครับเนี่ยตัว One Pedal Drive เขาเนี่ยถ้าเรายกเท้าออกจากคันเร่งแทบจะหยุดตรงเนินชันนี้เลยนะครับตอนแรกผมดูไกลๆนึกว่าใบไม้นะเป็นกระรอกดีว่าหลบทันอยู่นะครับอันนี้ผมขับลงยาวๆเลยนะครับแล้วก็ไปวัดอุณหภูมิกันดูเพราะว่าไม่ได้มีลองการลงด้วยแบบรีเจนอย่างเดียวหรือไม่มีวันเพดาลคือคันนี้เขามีวันเพดาลอย่างเดียวนะครับแล้วก็ที่ผมสังเกตตอนที่ชาร์จแบตเต็ม 100% นะครับคันเนี้ยเขาจะมีสัญลักษณ์นะครับที่เป็นรูปกลมๆสีเขียวแล้วก็เป็นรูปเหมือนไฟฟ้านะครับขึ้นมาน่าจะเป็นการบอกเกี่ยวกับเรื่องรีเจนนี่แหละที่เปอร์เซ็นต์แบตเยอะๆอย่างเช่น100หรือ 99% เนี่ยคือตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดไข่ปลานะครับตรงแถบรีเจนเนี่ยปึ๊บลงมาก็คือตอนนั้นอ่ะถ้าแบตเยอะๆอยู่มันจะรีเจนได้ไม่เต็ม 100% นะครับจะรีเจนถึงแค่ตรงจุดไข่ปลาแล้วพอเราขับไปเรื่อยๆเนี่ยจนแบตเหลือสักประมาณ 80% นะครับแถบตรงเนี้ยมันถึงจะเป็นเต็มเส้นตามปกตินะครับไม่เป็นจุดไข่ปลาก็คือหลังจากแบตเหลือสัก 80% แล้วเนี่ยถึงจะสามารถรีเจนได้เต็ม 100% นะครับเต็มตลอดนี้
กี้เราขับค่อมเลนไปหน่อยนะครับที่ความเร็วสักประมาณ90แล้วก็เหยียบเบรกลงไปนี่รีเจนยังไม่เต็ม100เลยนะครับน่าจะต้องแบบตอนที่ความเร็วสูงๆแล้วก็เหยียบเบรกแรงๆหน่อยเวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยเนื่องจากว่าเขาใช้รีเจนเข้ามาช่วยด้วยก่อนนะครับเวลาที่เราเหยียบความรู้สึกมันอาจจะแปลกๆนะครับสำหรับคนที่เปลี่ยนจากรถน้ำมันแล้วมาใช้รถไฟฟ้านะครับมันจะความรู้สึกไม่เหมือนว่ามันผ้าเบรกจับไปที่เบรกนะครับมันจะเป็นแบบเหมือนเราเหยียบแล้วมันลื่นๆไปนิดนึงถ้าใช้จนชินแล้วเนี่ยถึงเราจะรู้น้ำหนักเบรกนะครับตรงนี้ลงเนินมาผมกดเบรกค่อนข้างดีอยู่นะครับที่ความเร็วเมื่อกี้ไม่ได้เร็วมากนะเบรกแล้วนิ่งดีนะตรงนี้เดี๋ยววัดอุณหภูมิจานเบรกนะครับมาดูอุณหภูมิจานเบรกหลังจากที่เราขับลงมานะครับเมื่อกี้ก่อนที่จะขับลงมาเนี่ยอยู่แค่ประมาณ30นะครับตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกเนี่ยสำหรับล้อหน้านะครับขึ้นมาที่70องศานับแค่ตรงบริเวณตรงกลางนี้นะครับแล้วก็ตรงขอบเนี่ยอยู่ที่136แสดงว่าสำหรับ Tesla นะครับเวลาที่ลงเขาเนี่ยเขาใช้งานเบรกร่วมด้วยนะครับแล้วก็อุณหภูมิจานเบรกหลังอยู่ประมาณ49-50บริเวณขอบอยู่ประมาณ100จริงๆมันก็ไม่ได้ถือว่าเพิ่มขึ้นมามากนะครับอันนี้มีช่วงท้ายเนี่ยที่ผมขับเร็วๆแล้วก็มีกดเบรกให้ดูด้วยแต่ว่าเขาเป็นการใช้งานร่วมกันนะทั้งรีเจนแล้วก็เบรกมันเลยทำให้อุณหภูมิจานเบรกเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณเกือบ20องศานะครับสำหรับบริเวณตรงจานเบรกเนี่ยแล้วก็จะไปร้อนอยู่ที่ขอบจานเบรกหน้าซ้าย70กว่าองศาหลักๆนี้ที่เบรกหน้าเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกจะสูงกว่าด้านหลังนะครับเพราะว่าเวลาเราขับลงเขามาเนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นส่วนที่รับภาระในการเบรกมากกว่านะครับคือในบางยี่ห้อเนี่ยเวลาที่เราขับลงทางชันหรือทางเขาใช้รีเจนเป็นหลักเลยและใช้เบรกน้อยอุณหภูมิมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากแต่ของ Tesla เนี่ยเขาน่าจะให้เบรกเนี่ยมีส่วนร่วมระหว่างที่แตะเบรกนะครับลงเขาหรือช่วงที่เราใช้ one pedal style แล้วเรายกเท้าออกจากคันเร่งนะครับก็เลยทำให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นมาหน่อยแต่ในส่วนของบริเวณจานเบรกเนี่ยมันยังขึ้นไม่ถึง100องศาเลยนะครับคือเท่าที่ผมได้เคยลองให้ดูถ้าเราใช้เบรกอย่างเดียวไม่มี one pedal drive นะครับลงมาแค่ถึงตรงจุดพักรถแรกตรงนั้นอุณหภูมิจานเบรกก็ขึ้นไปถึงแบบ200องศาได้เลยนะครับถ้าเราใช้งานแต่เบรกอย่างเดียวลงมาเดี๋ยวให้ดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ Current Drive เนี่ยคือระยะทางที่เราขับลงมาจากจุดชมวิวม่อนสนเมื่อกี้นะครับ7กิโลเมตรมาถึงตรงจุดนี้แล้วก็มันเป็นการขับลงอย่างเดียวเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนี่คือติดลบ403วัตต์เอาเวอร์ต่อกิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนเนี้ยลดลงมาเหลือ182วัตต์เอาเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับรอบนี้เดี๋ยวผมขับขึ้นด้วยชิลโหมดดูนะครับในโหมดนี้เขาอาจจะจำกัดกำลังไว้ก็ได้อันนี้ที่ผมเห็นโพสต์ในกลุ่มของ Tesla นะว่าเอาไปขึ้นดอยผาฮีแล้วมันรู้สึกเหมือนไม่มีแรงเดี๋ยวเราลองขึ้นดอยอ่างขางด้วยโหมดชิลดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างใน Insane Mode เนี่ยเราแค่แตะคันเร่งลงไปแค่นิดเดียวรถก็จะพุ่งแล้วนะครับแต่ว่า
ว่าในชิลโหมดเนี่ยจะต้องกดลงไปลึกสักหน่อยเมื่อกี้ ผมลืมดูอุณหภูมิในแท็กโหมดเลยนะครับแค่ลงไปวัดอุณหภูมิที่จานเบรกให้ดูแต่อันนั้นเราก็เห็นอุณหภูมิที่เป็นตัวเลขแล้วสำหรับเบรกเนี่ยที่ว่าอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นจากประมาณ30ขึ้นไป60 ถึง 70 องศานะครับสำหรับล้อหน้าบางช่วงผมอาจจะมีขับกินเลนไปบ้างนิดหน่อยนะครับคอยหลบบริเวณไหลทางกลัวว่าจะไปเหยียบอะไรเข้าเช่นตรงนี้คือเราต้องเหยียบลงไปลึกมากนะค่อนข้างลึกเลยทีเดียวถ้าเทียบกับเวลาที่เราขับอินเซนนะครับเราเอามาขึ้นเขาชันๆเนี่ยถ้าเราใช้งานในโหมด Standard หรือ Insane มาก่อนนะครับแล้วพอมาใช้โหมดนี้เพื่อขึ้นเขาเนี่ยมันจะรู้สึกว่าต้องเหยียบลงไปลึกก็อาจจะทำให้รู้สึกเหมือนว่ารถมันไม่มีแรงนะครับเพราะตัวคันเร่งที่เขาเซตมาเนี่ยเซตมาให้มันขับแบบนุ่มนวลหน่อยนะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปเรื่อยๆดูไปลึกๆเลยนะครับมันก็กำลังมาเรื่อยๆนะครับแต่เวลาที่เราไปเจอโค้งแล้วก็ทางชันเนี่ยเราจะต้องชะลอแล้วก็เหยียบใหม่เวลาที่เราเหยียบคันเร่งลงไปใหม่เนี่ยมันต้องเหยียบลึกหน่อยลองดูตรงจุดนี้นะครับเนี่ยแล้วเหยียบคันเร่งลงไปมันจะต้องเหยียบเข้าไปลึกๆนะครับน่าจะเป็นสาเหตุที่คนที่เขาขับไปแล้วมันรู้สึกเหมือนว่าไม่มีแรงนะครับเพราะมันจะต้องเหยียบคันเร่งลงไปค่อนข้างลึกแต่ถ้าเราเนี่ยลึกๆแล้วเรากดไปจนสุดโอ้นี่สุดแล้วนะเขาเซตไว้ให้มันไม่ได้แบบเรียกกำลังมาเต็มที่เราสามารถเหยียบคันเร่งจนสุดตรงเมื่อกี้ได้เลยโดยที่รถมันยังไม่ได้แบบว่าพุ่งแรงมากนะครับถ้าเป็นอินเซนนี่แบบดึงหลังติดเบาะตั้งแต่เหยียบยังไม่เกิน 50% นะครับตรงนี้เวลาเราขับขึ้นด้วยชิลโหมดเนี่ยมันจะไปแบบนุ่มๆนะครับต่อเนื่องเนี่ยมันก็เร็วขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าพอมันเป็นทางชันแล้วก็เจอโค้งเราต้องชะลอแล้วก็เร่งใหม่มันก็เลยให้ความรู้สึกเหมือนว่ามันต้องกดคันเร่งลงไปลึกๆมันก็จะเป็นความรู้สึกเหมือนว่ารถไม่มีแรงหรือเปล่านะครับทางอย่างเงี้ยถ้าเรายังกดค้างไว้เนี่ยไปละพุ่งไปละ70-80ที่ตรงด้านหน้านี้นะครับเดี๋ยวจอดแล้วก็ดูอุณหภูมิในแทร็กโหมดสักหน่อยสำหรับอุณหภูมิมอเตอร์นะครับ
เราเข้าที่ track mode แล้วก็มาดูที่อุณหภูมิมอเตอร์ก็ยังไม่ถึงจุดสีส้มนะครับก็อยู่เท่าเดิมไม่ได้ร้อนขึ้นอุณหภูมิเบรกเป็นแค่1ขีดเลยอุณหภูมิแบตเตอรี่ก็ยังอีก3ขีดถึงจะถึงขีดสีส้มนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องอุณหภูมิมอเตอร์นะอุณหภูมิมอเตอร์ก็เหมือนกันกับที่เราขึ้นด้วย Insane Mode นะครับมันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้ Insane Mode เนี่ยเขาเซตให้การเร่งคันเร่งนะครับมันจะค่อนข้างนุ่มนวลทีนี้เวลาเราเอาไปขึ้นนะครับที่เป็นเนินชันๆแล้วต้องคอยชะลอความเร็วใหม่เรื่อยๆมันเลยให้ความรู้สึกเหมือนว่ารถมันไม่มีกำลังหรือเปล่านะอาจจะนึกว่าเอ้ยมอเตอร์ร้อนหรือเปล่าก็ไม่มีนะครับเมื่อกี้ดูที่อุณหภูมิมอเตอร์แล้วก็ปกติเลยไม่ต่างกันกับขึ้นด้วย Insane Modeเป็นรถที่ขับ4นะครับแล้วเรามาขับถนนที่เหมือนจะลื่นหน่อยเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่มั่นใจนะครับทางภาคเหนือเนี่ยที่มีโค้งเยอะๆนะครับแล้วอย่างเช่นหน้าฝนมันก็อาจจะต้องระวังเรื่องถนนลื่นถ้าเป็นรถที่มีระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็ทำให้ปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมนะครับตรงเนี้ยโดยปกติ นี่คือผมต้องกดคันเร่งไว้ลึกๆเนี่ยกว่าความเร็วจะเพิ่มขึ้นมาถึง80นะครับเมื่อกี้อินเซนอ่ะแป๊บเดียว90เพียบเลยนะครับขึ้นมารอบแรกเนี่ยเห็นหมอกมาไกลๆแล้วอันนี้น่าจะเริ่มเคลื่อนมาเต็มถนนแล้วหมอกแล้วก็อุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ประมาณ 20-21 องศานะครับก่อนขับลงรอบนี้มาดูอุณหภูมิใกล้ๆกันอีกทีนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ตอนที่ผมจอดวัดอุณหภูมิให้ดูที่ขับมาด้วยชิลโหมดแล้วแวะตรงก่อนที่จะถึงปลายทางนี้นะครับเนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์หน้าและหลังเนี่ยมันอยู่ประมาณก่อนที่จะถึงขีดส้มนะครับหลังก็เหมือนกันอยู่ก่อนถึงขีดส้มคือมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องมอเตอร์ร้อนเลยนะครับถึงแม้จะขึ้นในชิลโหมดแล้วก็อุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยอีก3ขีดถึงจะถึงขีดส้มอุณหภูมิเบรกก่อนขับลงนะครับตอนนี้อยู่ที่1ขีดรอบแรกที่ผมขับลงเมื่อกี้ลืมพาเข้ามาดูในหน้านี้นะครับเดี๋ยวลงไปรอบนี้จะให้ดูอีกทีนะครับแล้วก็มาดูที่อุณหภูมิจานเบรกหลังจากที่เราขับขึ้นมานะครับจาก60กว่าองศาลดลงมาเหลือ40องศาเดี๋ยวขับลงรอบนี้แล้วผมวัดอุณหภูมิดูหลังจากที่ลงอีกทีนะครับด้านหลังอยู่ประมาณ35ด้านหน้าประมาณ40รอบแรกที่เราลงเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกทั้งหน้าและหลังประมาณ30นะครับหมอกเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับบนจุดชมวิวม่อนสนเมื่อกี้ตอนเราลงไปด้านล่างนะห่างกันอยู่7กิโลเนี่ยตรงนั้นไม่มีฝนเลยนะครับส่วนด้านบนเนี่ยมีฝนปล่อยๆแล้วก็หมอกนี่เต็มไปหมดเลยนะมองไปด้านหน้าแล้วก็เมื่อกี้อุณหภูมิจานเบรกนะครับด้านหน้าอยู่ประมาณ40องศาแล้วก็ด้านหลังอยู่ที่35องศาเราลงรอบนี้แล้วก็ไปวัดอุณหภูมิจานเบรกกันอีกรอบนะครับรอบนี้น่าจะขึ้นสูงกว่าเดิมนะเพราะว่าเริ่มอุณหภูมิจานเบรกที่ 35-40 ตอนแรกเราลงด้วย31นะครับลงไปถึงตรงจุดที่เราวัดอุณหภูมิเนี่ยมันขึ้นไปประมาณ 50-70 นะ
ตอนนี้บนหน้าจอนะครับมันน่าจะมีเตือนนะว่าแบตของเราเนี่ยมันจะไปไม่ถึงจุดชาร์จมั้งครับคือแบตเหลือ 47% นะครับอาจจะนับเป็นจุดชาร์จของ Tesla หรือเปล่าไม่แน่ใจใช่เขาน่าจะวัดกับระยะทางที่จะขับไปที่ซูเปอร์ชาร์เจอร์ลำปางนะครับคือที่ใกล้ที่สุดตอนนี้ต้องเป็นซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่ลำปาง182กิโลเมตรอันนี้อย่างที่ผมบอกคือตัว Tesla Supercharger เป็นจุดเด่นของ Tesla เลยนะครับแล้วดูระบบของเขาเนี่ยที่คอยช่วยบอกเรานะครับว่าแบตที่เราเหลือตอนเนี้ยมันอาจจะไปได้ไม่ถึงนะเขาก็เตือนเราไว้ก่อนแต่จริงๆเราสามารถชาร์จของสถานีชาร์จอื่นๆได้นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 48% แล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้เมื่อกี้บนหน้าจอประมาณ200กว่ากิโลเมตรนะครับเขาก็คอยเตือนเราเลยแล้วก็เนี่ยจุดซุปเปอร์ชาร์จขึ้นมาเพียบเลยนะครับขึ้นมาบอกเราว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอันนี้ผมก็เลยพูดในเรื่องซุปเปอร์ชาร์จมากหน่อยเพราะว่ามันเป็นจุดที่เด่นมากเลยของ Tesla ในอนาคตนะครับอีกสัก 2-3 ปีเนี่ยจุดชาร์จเริ่มทั่วไทยแล้วมีเยอะนะครับคนที่ใช้ Tesla เนี่ยแทบจะเดินทางไกลต่างจังหวัดได้แบบสบายๆเลยนะครับมีซุปเปอร์ชาร์เจอร์เป็นของตัวเองแล้วก็ระบบเขาจะช่วยบอกเราด้วยนะครับตอนเนี้ยที่ผมลองใช้งานของไทยเนี่ยเขายังไม่มีตัวฟังก์ชันที่ว่าเรากดนำทางจากเช่นเราจะกดจากเชียงใหม่เดินทางไปกรุงเทพสมมุติว่าคนที่เพิ่งมาใช้งาน Tesla เลยเนี่ยโอ้คลิกแบบว่าเพราะว่ามันต้องวางแผนอะไรเยอะแยะแต่ถ้าเป็น Tesla นะครับถ้าระบบทำงานแบบเต็มระบบเหมือนของต่างประเทศที่ผมเคยใช้เขาจะบอกเราเลยนะครับว่าเอาแวะชาร์จที่ซุปเปอร์ชาร์จที่ตำแหน่งนี้ก่อนแล้วเราจะขับไปได้ถึงที่กรุงเทพนะครับก็จะมีแนะนำว่าแวะชาร์จแค่กี่นาทีก็พอเพราะว่าตัวซุปเปอร์ชาร์เจอร์เนี่ยพอมันครอบคลุมทุกๆระยะสมมุติว่าอีกหน่อยเนี่ยทุกๆ100กิโลเมตรทั่วไทยมี Tesla Supercharger เราจะต้องกังวลอะไรครับมันก็มีจุดชาร์จแล้วก็ชาร์จเร็วด้วยก็ขับไปเรื่อยๆพอแบตที่ดูแล้วเหมือนจะไม่ถึงปลายทางเนี่ยเขาก็มีแนะนำขึ้นมาให้นะครับซอฟต์แวร์เขานี่แบบทำมาดีมากเนี่ยเราขับลงมาประมาณ6กิโลเมตรนะครับจากบนจุดชมวิวม่อนสนเนี่ยลงมาตรงนี้คนละเรื่องกันเลยนะครับตรงนี้เกือบจะมีแดดออกแล้วก็ไม่มีฝนเลยเราก็ลงมาถึงจุดที่จะวัดอุณหภูมิจานเบรกนะครับมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกนะครับรอบนี้เราก็ไม่ได้ขับลงแรงมากก็ไม่ได้ใช้เบรกแบบแรงๆให้ดูนะอุณหภูมิจานเบรกหน้าอยู่แค่ประมาณ50กว่าองศาแล้วก็มาดูที่อุณหภูมิจานเบรกหลังนะครับอุณหภูมิจานเบรกหลังนี่อยู่ประมาณ46-47นะครับไอ้บริเวณตรงกลางจานเบรกเนี่ยรอบนี้อุณหภูมิก็น้อยกว่าเดิมนะครับเพราะว่ารอบแรกเนี่ยเรามีลองเร่งความเร็วแล้วก็เบรกให้มันแรงๆนะครับอันนั้นทำให้อุณหภูมิมันสูงกว่ารอบนี้พอเรากดดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับคือเมื่อกี้มันประมาณ50กว่าองศามันก็ยังเป็นขีดเดียวนะครับอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นนะถ้าดูใน track mode คือถ้ามันร้อนจนอันตรายจริงๆต้องประมาณสัก 400-500 องศาขึ้นไปนะครับก็ได้ลองขับขึ้นให้ดูทั้ง2รอบนะครับว่าคันเนี้ยขึ้นอ่างขางนี่สบายๆเลยนะครับจริงๆด้วยสเปคเนี่ยก็คิดว่าขึ้นแบบไม่มีปัญหาอยู่แล้วเมื่อกี้เราก็ลองขับลงดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับอุณหภูมิจานเบรกก็ถือว่าอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับก็จาก30องศาเนี่ยขึ้นมาสูงสุดก็ประมาณ70ที่เราลงแบบลองกดเบรกให้ดูเยอะๆในรอบแรกนะครับแล้วก็สำหรับรอบ2เนี่ยที่ขับลงมาเบาๆเรื่อยๆอุณหภูมิก็ต่ำกว่ารอบแรกอีกขนาดว่าตอนที่เราเริ่มลงอุณหภูมิจานเบรกมันสูงกว่ารอบแรกนะครับรอบแรกเรา
เริ่มลงตอนอุณหภูมิจานเบรก30 องศารอบ 2 นี้เริ่มลงตอนอุณหภูมิจานเบรก35-40 นะครับถ้าเราขับลงเขาแบบนี้ครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยคันนี้อุณหภูมิจานเบรกก็ไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับคือเขาก็ใช้รีเจนเข้ามาทำงานเนี่ยสมมุติว่าเราลงตรงที่มันชันมากๆแล้วเราเหยียบเบรกช่วยแบบลึกๆผมคิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เขาเอาระบบเบรกเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้เวลาที่เราลงเขาด้วยคันนี้อุณหภูมิจานเบรกก็จะเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยคือถ้าบางคันเนี่ยเขาใช้รีเจนเป็นหลักนะครับอุณหภูมิจานเบรกมันก็แบบแทบจะไม่ต่างกันมากสมมุติเราวัดจากข้างบนมา30 องศาลงมาข้างล่างก็อาจจะอยู่แค่ไม่ถึง40หรือแค่40ถ้าเราขับด้วยรถที่ยางแก้มบางนะครับเวลาเจอถนนที่ไม่ค่อยดีเนี่ยต้องคอยชะลอความเร็วนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นหลุมลึกหรือว่ามีขอบหลุมอะไรยังไงหรือเปล่านะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบาดยางได้นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 52% ก่อนจะขึ้นเนี่ยมีอยู่ 67% นะครับก็ใช้ไปทั้งหมด 25% แล้วก็ระยะทางรวมทั้งหมดนะครับตั้งแต่เชียงใหม่ขึ้นอ่างขางแล้วก็ลงมาที่จุดเดิมนี้182 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่178 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับแล้วก็ระยะทางที่เหลือ248 กิโลเมตรเนี่ยก็วิ่งกลับไปถึงที่เชียงใหม่ได้แน่ๆระหว่างทางที่ขับกลับนะครับผมก็กดนำทางไปที่โรงแรมในแผนที่เนี่ยก็จะบอกว่าเราไปถึงที่โรงแรมนะครับแบตเตอรี่จะเหลือ 26%ตอนนี้แบตเตอรี่เรามีอยู่ 44% นะครับพอเราใช้ของแผนที่ที่ช่วยคำนวณเปอร์เซ็นต์แบตที่จะไปถึงปลายทางให้เราได้เนี่ยก็ทำให้ขับได้อย่างสบายใจนะครับคือเราไม่ต้องแบบว่าคำนวณดูว่ามันจะไปถึงหรือเปล่าก็กดในแผนที่ดูได้เลยเขาก็จะคำนวณให้เราคร่าวๆแล้วก็ถ้าเราไม่ได้ใช้ความเร็วไปมากกว่านี้เนี่ยไปถึงแบตก็น่าจะเหลือ 26% นะครับแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าเราไปถึงที่ปลายทางเนี่ยแบตจะเหลือเท่าไหร่เพราะว่าในขากลับของเส้นนี้เนี่ยมันจะเป็นการขับแล้วก็ลงเนินไปเรื่อยๆนะครับขากลับจะใช้ไฟน้อยกว่าขาที่เราขับมาแล้วก็ตอนนี้ก็เจอรถใหญ่ขับอยู่ทำให้เราขับได้ช้าลงนะครับขับเส้นทางแบบนี้ผมใช้ช่วงล่างเป็นสแตนดาร์ดผมว่าก็เข้าโค้งได้ดีแล้วนะครับคือเราไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนะครับเวลาที่เข้าโค้งเจอโค้งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะก็ยังเข้าโค้งได้เนียนๆแล้วก็มั่นใจนะครับ
19 กิโลเมตรจะขับกลับไปถึงที่เชียงใหม่แล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เรามี 40% นะครับตรงแผนที่เนี่ยที่คำนวณให้เราบอกว่าจะกลับไปถึงโรงแรมตอนแรกบอกว่า 26% นะครับตอนนี้ลดเป็น 25% แล้วเพราะว่าพอพ้นจากช่วงที่เป็นโค้งเยอะๆนะครับที่เราต้องขับช้าๆก็สามารถทำความเร็วสูงขึ้นมาได้ก็ขับอยู่ประมาณ80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้การคำนวณแบตของเขาเนี่ยก็คำนวณใหม่นะครับว่าถ้าเราใช้ความเร็วสูงขึ้นเราจะไปถึงแล้วก็แบตเหลือ 25% กลับมาถึงที่เชียงใหม่แบตเตอรี่เหลืออยู่ 24% นะครับระยะทางที่เหลือคือ 117 กิโลเมตรระยะทางที่ขับไปทั้งหมดวันนี้นะครับจากเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางแล้วก็กลับมาที่เชียงใหม่327 กิโลเมตรใช้ไฟไป52กิโลวัตต์เอาร์นะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่160วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับเชงจะลองขับโมเดล 3 Performance บ้างนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปั๊มปตท.เชียงใหม่เดี๋ยวจะขับข้ามจังหวัดนะคะแล้วก็ผ่านเส้นดอยขุนตาลด้วยทางหลวงดอยขุนตาลแล้วก็ไปจนถึงลำปางว่าเป็นยังไงนะคะอันนี้เมื่อเข้ามานั่งแล้วเนี่ยก็เชงได้ปรับเบาะแล้วก็ปรับระยะของพวงมาลัยแล้วนะคะตรงเบาะเนี่ยก็ปรับได้ตอนนี้ที่นั่งอยู่ก็รู้สึกว่าโอเคนะคะตัวเบาะรองนั่งเนี่ยเขาสามารถปรับได้ทั้ง2ทิศทางเลยนะคะตรงบริเวณที่รองเข่าแล้วก็ตรงบริเวณที่รองก้นเลยทำให้สามารถปรับให้มันแบบตรงที่รองก้นไม่จมเกินไปอันนี้ก็ทำให้นั่งสบายขึ้นแล้วก็ตัวเบาะเอนหลังเองเนี่ยบริเวณหลังช่วงล่างก็มีการยื่นมาซัพพอร์ตพอสมควรนะคะตัวเบาะเนี่ยมีความโอบกระชับจะเห็นว่าแม้เชงจะเป็นคนตัวเล็กเนี่ยเบาะก็ยังโอบกระชับเนี่ยถึงตรงบริเวณแขนเลยอะส่วนสำหรับคนที่มีสรีระแบบอื่นๆนะคะก็อยากให้ลองมานั่งของจริงแล้วก็ลองเทสต์ไดรฟ์ขับดูก่อนด้วยค่ะสำหรับตำแหน่งพวงมาลัยเนี่ยก็สามารถปรับเข้าออกได้นะคะอันนี้ที่เชงใช้อยู่นี่ก็คือเข้าไปในสุดแล้วก็ในแง่ของความสูงพวงมาลัยตรงเนี้ยเขามีระดับให้ปรับได้เยอะดีนะอันนี้เลยรู้สึกว่าน่าจะครอบคลุมหมดเลยทั้งคนตัวใหญ่ตัวเล็กพวงมาลัยจริงๆสามารถปรับให้ต่ำลงกว่านี้ได้อีกด้วยแล้วก็ปรับขึ้นไปได้อีกนะคะแล้วก็กระจกข้างสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยก็คือปรับแล้วเนี่ยพอดีกับเชงเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรเลยในการปรับพวกนี้นะคะเรื่องของพวงมาลัยแล้วก็กระจกข้างเนี่ยก็จะต้องปรับผ่านทางหน้าจอนะคะซึ่งก็จะอยู่ในโหมด Controls ตรงนี้ก็จะมี Mirror นะคะปรับตรงนี้เมื่อกดขึ้นมาเนี่ยวิธีการปรับเนี่ยก็คือจะใช้ตัวแป้นกลมๆบนพวงมาลัยข้างซ้ายนะคะในการปรับแล้วก็เลือกว่าคุณจะปรับกระจกซ้ายหรือกระจกขวานะคะไม่ยากค่ะลองครั้งเดียวก็ทำเป็นละแล้วก็ตัว steering นะคะก็คือพวงมาลัยเนี่ยก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะก็คือใช้แป้นกลมๆทางซ้ายของพวงมาลัยเนี่ยเป็นการปรับอันนี้ก็วิธีการคำอธิบายบนหน้าจอนี่ก็คือเข้าใจง่ายแล้วก็สื่อสารชัดเจนดีน้ำหนักพวงมาลัยนี่พอวิ่งที่ความเร็วต่ำรู้สึกว่าน้ำหนักค่อนข้างหนักเลยนะตอนนี้น่าจะเซต steering wheel ไว้ที่หนักสุดใช่ไหม สแตนดาร์ด ตลอดสแตนดาร์ดเหรอลงแบบไลท์แล้วกันโอเคทีนี้เพิ่งกลับมาใช้รถที่ไฟเลี้ยวอยู่บนพวงมาลัยใช่น่าจะลืมกดแล้วก็สำหรับน้ำหนักพวงมาลัยคันนี้ปกติจริงๆเชงจะถ้าเป็นรถคันอื่นนะคะน้ำหนักพวงมาลัยที่เชงเลือกจะเป็นกลางหรือหนักไปเลยนะที่แบบหนักสุดของคันนั้นคันนี้เนี่ยเลือกเป็นไลท์เองอะไลท์แล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าหนักกำลังดีเลยนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเขาจูนน้ำหนักพวงมาลัยมาเน้นไปทางหนักซึ่งชอบนะคะรู้สึกว่าควบคุมรถได้ดีแม้ว่าเปิดไลท์สุดก็ยังไม่รู้สึกว่าพวงมาลัยเบาเกินไปอันนี้ก็อาจจะแล้วแต่คนชอบด้วยใช่ส่วนตัวจะชอบพวงมาลัยมีน้ำหนักพอสมควรแต่ว่าไม่ได้ชอบน้ำหนักถึงขั้นแบบว่าเป็นแบบรถพวงมาลัยรถแมนนวลอันนั้นก็หนักไปนะนั่นมันสมัยก่อนสมัยไม่มี power ใช่อันนั้นหนักไปแต่ถ้าบอกว่าพวงมาลัยปัจจุบันเนี่ยคันนี้นี่ก็น้ำหนักกำลังดีเลยตอนนี้ก็อยู่บนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ไปลำปางนะครับใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ถนนที่เราวิ่งอยู่เนี่ยมันเป็นถนนคอนกรีตจะได้ยินเสียงเข้ามาในห้องโดยสารมากกว่าเวลาที่เราวิ่งบนถนนลาดยางนะครับเท่าที่ผมฟังดูตอนเนี้ยเสียงในคันนี้ค่อนข้างเงียบดีนะครับเพราะว่ากระจกรอบคันเขาเป็นกระจกอะคูสติก
ส่วนเสียงจากพื้นที่ขึ้นมาบนห้องโดยสารนะครับคันนี้ก็ไม่ได้ดังมากนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูค่าที่วัดได้จากเครื่องวัดเสียงนะครับตอนนี้จะใช้ความเร็วประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะสังเกตว่าค่าของเสียงมันจะกระโดดขึ้นลงเพราะว่าเวลาที่เราขับผ่านรอยต่อทีหนึ่งมันก็จะความดังเพิ่มขึ้นนะครับส่วนตัวเชงเนี่ยรู้สึกว่าเสียงที่ดังจากภายนอกเข้ามาในห้องโดยสารคันนี้เสียงที่เข้ามาค่อนข้างน้อยนะคะคือเสียงดังเนี่ยจากด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยถือว่าน้อยเลยนะคะแล้วก็เสียงที่มาจากด้านใต้รถเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน้อยเหมือนกันมีเสียงเข้ามานะแต่ว่าโดยรวมแล้วไม่ได้ดังเมื่อเทียบกับคันอื่นๆมาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับระหว่างที่เราขับรถอยู่ตอนนี้ค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยขึ้นมาที่ 2,374 เดี๋ยวระหว่างที่เราขับจากที่เชียงใหม่เนี่ยไปลำปางก็จะพาดูค่าตัวนี้นะครับเวลาที่เราขับทางไกลเนี่ยเขาจะรับอากาศภายนอกเข้ามาด้วยหรือเปล่าแล้วก็ตอนนี้ที่แอร์เราตั้งเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับจะได้ดูว่าเวลาที่เราตั้งไว้ที่เมนูหมุนเวียนอากาศภายในรถเนี่ยเขาจะรับอากาศเข้ามาหรือเปล่านะครับอันนี้ในส่วนของเมนูแอร์เวลาเราเปิดไว้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็จะเก็บลงไปเองวันนี้นี่ได้ข่าวที่ดอยขุนตาลช่วงฝนตกด้วยนะคะระหว่างทางมาเนี่ยเชงก็ใช้ acceleration mode เนี่ยเป็น standard นะคะซึ่ง standard เองเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะคะสำหรับการขึ้นลงทางหลวงดอยขุนตาลน้ำหนักพวงมาลัยใช้แบบ standard กันนะคะนี่ก็รู้สึกว่าเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยควบคุมรถได้ดีมั่นใจจะมีเรื่องของช่วงล่างนะคะซึ่งคันนี้เนี่ยจะเซตได้2แบบนะคะก็คือ standard กับ sport เนี่ยเวลาที่เข้าโค้งเนี่ยลองมาทั้ง2แบบแล้วนะคะก็คือแบบ standard แล้วก็แบบ sport เนี่ยพบว่าพอเป็นแบบ sport เนี่ยจะเข้าโค้งแล้วมีความมั่นใจมากขึ้นนะคือช่วงล่างเขาจะแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วทำให้การเข้าโค้งเนี่ยมันมีความคมแล้วก็ความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเรื่องของการเกาะถนนนะคะว่าช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกจากเบาๆเนี่ยมาเป็นกลางๆแล้วนะคะการเกาะถนนของยางนี่ก็ทำได้ดีเลยค่ะตอนนี้ขับมาได้ประมาณ50นาทีนะครับกลับมาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ตอนนี้ลดลงมาเหลือที่ 1,021 แล้วตอนที่ให้ดูครั้งแรกนะครับตอนนั้นค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเพิ่มขึ้นไปประมาณ 2,000 กว่าซึ่งถ้าเป็นการขับรถนานๆขับทางไกลถ้าค่าตัวเนี้ยสะสมอยู่เรื่อยๆแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆมันจะทำให้เราง่วงนอนนะครับทีเนี้ยกลับมาดูที่ตรงแอร์นะตอนที่ผมให้ดูตัวอากาศหมุนเวียนภายในรถตรงเนี้ยเปิดอยู่นะครับแต่ตอนนี้ปิดไปเองน่าจะเป็นการทำงานแบบออโต้นะครับขับระยะทางไกลแล้วเขาก็เอาอากาศภายนอกเข้ามาด้วยเพื่อที่จะได้ลดค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมภายในห้องโดยสารคือเมื่อกี้เนี่ยช่วงที่ขับมาอยู่ผมทำไมได้กลิ่นต้นไม้ได้กลิ่นฝนจากข้างนอกเข้ามาก็เลยมาเปิดดูนะครับก็พบว่าเขารับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับขับมาได้100 กว่ากิโลแล้วนะคะความประทับใจสำหรับเชงเนี่ยก็คือเรื่องของโหมด One Pedal นะคะพอถอยเท้าออกจากคันเร่งนะคะเดี๋ยวลองเลยนะด้านหลังไม่มีรถนะคะจะเห็นว่าความเร็วเขาค่อยๆลดนะคะไม่มีอาการหน้าขมำเลยนะคะเดี๋ยวลองถอยเท้าจากคันเร่งอีกทีหนึ่งนะคะนี่สมูทมากๆก็ถือว่าอันนี้ก็ได้รับการปรับจูนมาให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นมากเลยนะคะไม่ต้องเกรงเท้าในการแบบกะระดับน้ำหนักที่จะถอยเท้าออกจากคันเร่งนะคือเราถอยเท้าออกจากคันเร่งเร็วๆเนี่ยรถก็ยังมีความสมูทแล้วก็ค่อยๆลดความเร็วให้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้รถสันดาปหรือรถน้ำมันมาก่อนแล้วมาอยากมาลอง Tesla เนี่ยโมเดล 3นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่รู้สึกว่าเหมาะนะคะในแง่ของเรื่องของโหมด One Pedal เนี่ยไม่ได้ต้องฝึกกะเกณฑ์น้ำหนักของการลงน้ำหนักที่เท้าเนี่ยมากเท่าแต่ก่อนแล้วนะส่วนเรื่องที่จะต้องฝึกความคุ้นชินนะคะแน่นอนก็คือจะเห็นว่าคันนี้เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยเขามีแต่พวงมาลัยเลยนะไม่มีก้านไฟเลี้ยวซึ่งไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะมาอยู่บนพวงมาลัยแล้วอันนี้ก็ต้องฝึกความเคยชินนิดนึงว่าปุ่มบนก็คือไฟเลี้ยวขวาปุ่มล่างคือไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็ระหว่างที่ขับทางไกลเนี่ยนะคะมันก็จะมีบางช่วงจังหวะที่
จากทางคู่เนี่ยมาเป็นทางเบี่ยงเหลือถนนเลนเดียวเพราะว่าช่วงนี้มีการซ่อมถนนนะคะรถข้างหน้าลดความเร็วค่อนข้างกระทันหันเปิดไฟฉุกเฉินเราก็จะเปิดไฟฉุกเฉินด้วยเพื่อให้รถข้างหลังรู้ว่าต้องมีการชะลอแล้วนะคะตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ด้านบนนะเราไม่สามารถมองขึ้นไปได้อยู่แล้วแต่เนื่องจากมันเป็นลักษณะของการทัชอะค่ะฟีลลิ่งตอนที่เราจะกดปุ่มไฟฉุกเฉินมันคือเราอยากจะกดแล้วให้มัน make sure ว่ามันกระพริบทันทีอะเพราะมันเป็นปุ่มทัชสกรีนซึ่งไม่ได้มีอาการไม่ใช่ปุ่มแฮปติกด้วยนะก็คือกดไปปุ๊บเนี่ยไม่รู้สึกอะไรไม่มีอาการสั่นให้รู้ว่ามันทำงานอ่ะมันก็เลยมีอาการแบบว่าลนลานกด2 รอบแล้วกลายเป็นว่ามันเป็นแคนเซิลไปอันนี้ก็ถ้าเราใช้กันจริงเนี่ยก็จะต้องฝึกความคุ้นชินนิดนึงนะคะรู้สึกว่าตำแหน่งที่อยู่ด้านบนแล้วก็เป็นปุ่มแบบทัชที่ไม่ได้มีvibration เวลาที่เรากดเนี่ยอันนี้แอบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ในจังหวะฉุกเฉินด้วยความที่เป็นรถแรงนะคะบางคนก็อาจจะกังวลว่าเฮ้ยมันแรงจนแบบขับในชีวิตประจำวันเนี่ยมันควบคุมได้ยากหรือเปล่าแบบแรงเกินไปจนมันควบคุมยากอ่ะอันนี้ไม่เป็นปัญหานะคะเพราะจากที่ขับมาเนี่ยถ้าใช้เป็นโหมดชิลเราสามารถที่จะควบคุมน้ำหนักที่เท้าเนี่ยในการเหยียบคันเร่งเนี่ยความเร็วมันจะค่อยๆขึ้นนะคะหรือช่วงจังหวะที่อยากแซงเนี่ยโหมดสแตนดาร์ดนี่ก็เรียกว่าเหลือเลยนะเพราะเมื่อกี้แค่แบบเหยียบยังไม่ต้องสุดอ่ะความเร็วเนี่ยมันทำขึ้นไปได้เร็วมากๆแล้วก็แซงได้เลยสบายๆนะคะเหยียบนิดนึงก็ไปแล้ว103นะคะแต่อันนั้นก็คือในกรณีที่ต้องการที่จะแซงทีนี้เวลาขับทั่วไปอะค่ะเราก็ไม่ได้ต้องเหยียบคันเร่งลึกขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยที่ต้องการความคล่องตัวแล้วก็ควบคุมรถได้ง่ายนะคะอยากแซงก็แซงเมื่อไหร่ก็ได้นะคันนี้ก็เหมาะนะคะน้ำหนักพวงมาลัยที่จูนมาก็กำลังดีทำให้รู้สึกว่าแม้ว่าจะเป็นรถแรงเนี่ยเราสามารถควบคุมความเร็วควบคุมทิศทางได้เนี่ยอย่างมั่นใจไม่หวาดเสียวแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยที่มีให้เลือก2อันคือ Standard กับ Sport เนี่ยถ้าขับรถทั่วไปที่ไม่ได้ต้องขึ้นเขาลงเขาเนี่ยใช้ Standard เนี่ยเหมาะมากเลยนะคะเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยมีความกระชับแล้วก็มีความนุ่มนิดหนึ่งขับมา150 กว่ากิโลนะคะคันนี้นี่ก็เป็นอีกคันที่ขับสนุกเลยนะช่วงที่ขับดอยขุนตาลนี่ก็รู้สึกว่าควบคุมรถได้ดีแถมวันนี้เนี่ยมีจังหวะฝนตกด้วยก็ได้ลองช่วงที่ฝนตกแล้วก็บางช่วงถนนมีน้ำขังตัวยางที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าเกาะถนนได้ดีนะคะมีความมั่นใจในการขับขี่อย่างไรก็ตามในช่วงฝนตกก็ควรจะต้องลดความเร็วลงนะคะจากความเร็วปกติที่ใช้เมื่อไม่มีฝนแล้วก็คันนี้นะคะเบาะที่นั่งเนี่ยรู้สึกว่าพอปรับแล้วก็กำลังพอดีนะคะขับมา150 กิโลก็ยังไม่ค่อยมีอาการปวดเมื่อยเท่าไหร่แล้วก็การที่เบาะเขามีลมเย็นให้ด้วยอันนี้ก็ช่วยให้การขับขี่เนี่ยมันสบายมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่ามันช่วยระบายความร้อนสะสมระหว่างตัวเรากับเบาะด้วยเวลาที่เราไปเจอหมอนรองล้อนะครับที่มันสูงหน่อยอย่างเช่นอันเนี้ยประมาณ 14-15 เซนคือถ้าเป็นด้านท้ายเนี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับอาจจะพ้นได้แต่ถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยคันนี้มันแค่11 เซนถ้าเราเอาหน้าเข้ามาเนี่ยไม่ได้ระวังเนี่ยก็จะถูเลยนะครับดูที่รอยตรงนี้นะก็มีรถที่เขาขับเข้ามาแล้วก็โดนขูดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูค่าความดังของเสียงนะครับผมจะลองที่ความเร็ว60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เร่งขึ้นไปถึง120อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบใน Tesla นะครับก็คือตัว Auto Cancel ของไฟเลี้ยวสมมติว่าเราเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับแล้วก็เราข้ามเลนไฟเลี้ยวเขาจะปิดให้เองนะครับก็คือเขาใช้กล้องเนี่ยจับดูว่าเราข้ามเลนเรียบร้อยแล้วหรือยังพอเราข้ามเลนแล้วตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะปิดให้เองสามารถเลือกใช้ฟังก์ชันนี้ได้จากในเมนู Light นะครับแล้วก็จะมี Auto Turn Signals เดี๋ยวผมจะลองปิดฟังก์ชันนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเลน
โดยปกติถ้าเราเปลี่ยนเลนแค่เนี้ยเราจะต้องปิดไฟเลี้ยวเองแต่ใน Tesla ก็จะมีฟังก์ชัน Auto Cancel ให้นะครับทำให้เวลาที่เราเปลี่ยนเลนเสร็จแล้วเนี่ยเขายกเลิกตัวไฟเลี้ยวให้เองนะครับมาดูการใช้งาน Auto Pilot นะครับสำหรับ Tesla Model 3 ตัว Highland เนี่ยเขาจะไม่มีก้านเกียร์ที่ตรงนี้แล้วถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับใน Tesla รุ่นก่อนหน้านี้เวลาเราจะใช้เนี่ยก็กดที่ก้านเกียร์นะครับแต่พอเป็นเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยเขาจะต้องกดใช้งานจากปุ่มหมุนตรงนี้นะครับเราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าให้เป็นการกด1ทีเพื่อใช้งาน Auto Pilot หรือว่ากดดับเบิล2ทีนะครับซึ่งในเมนู Auto Pilot เนี่ยจะมีให้เราเลือกด้วยนะครับจะมี Traffic Aware Cruise Control แล้วก็ Auto Steer ถ้าเราเลือกเป็น Traffic Aware Cruise Control เนี่ยเวลาที่เรากดใช้งานนะครับมันจะมีแต่ Cruise Control อย่างเดียวแต่ถ้าเป็นเลือกให้เป็น Auto Steer เวลาที่เรากดใช้งาน Auto Pilot เนี่ยเขาจะช่วยควบคุมพวงมาลัยด้วยนะครับที่ปุ่มนี้เนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้นะครับว่าเราจะกดคลิกแค่ทีเดียวหรือว่าดับเบิล2ทีถ้าเป็นดับเบิล2ทีเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2อย่างก็คือถ้าเรากดคลิกแค่ทีเดียวจะเป็นการเปิดใช้งาน Cruise Control นะครับก็จะมีตัวเลขความเร็วที่เราเซตตรงเนี้ยเราหมุนเซตได้แล้วก็จะมีเขียนภาษาอังกฤษว่า max ไว้ข้างล่างก็คือความเร็วสูงสุดเนี่ยจะไม่เกินที่เราตั้งไว้นะครับตอนนี้เราตั้งไว้ที่90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนถ้าเรากด2ทีจะเป็นการใช้งาน Auto Pilot นะครับเส้นสีฟ้าๆคู่นี้ก็จะขึ้นมาแล้วที่พวงมาลัยเราจะรู้สึกได้เลยว่าตัวรถเนี่ยช่วยควบคุมให้อยู่ที่กลางเลนนะครับเวลาที่เข้าโค้งเนี่ยเขาก็จะช่วยเราเข้าโค้งด้วยอันนี้ผมประคองพวงมาลัยเฉยๆนะครับให้เขาช่วยเลี้ยวให้เวลาที่เข้าโค้งเนี่ยตัวรถก็อยู่ค่อนข้างกลางเลนเลยนะครับคือซอฟต์แวร์ของ Tesla เนี่ยเขาทำได้ดีจริงๆนะครับเรื่องซอฟต์แวร์นี่เขาทำได้นำหน้าค่ายอื่นๆนะครับแต่ถ้าหากเราเซตตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเซตให้ดูเรากด2ครั้งเพื่อยกเลิกหรือว่าจะแตะเบรก1ทีก็ได้ตอนนี้เป็นการยกเลิกทีนี้ผมจะเซตใหม่ให้เป็นซิงเกิลคลิกหรือว่ากดแค่ทีเดียว Auto Pilot ก็ทำงานนะครับมันก็จะเปิดใช้งานง่ายกว่าไม่ต้องกดดับเบิล2ทีแต่ทีนี้ถ้าเราต้องการใช้งานตัว Adaptive Cruise Control อย่างเดียวก็จะไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าฟังก์ชันเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นการกด1ทีเพื่อเป็น Cruise Control แล้วก็ดับเบิล2ทีเป็น Auto Pilot เดี๋ยวผมลองกด2ทีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เป็นการยกเลิกมันจะเป็นการแค่เปิดใช้กับปิด Auto Pilot เฉยๆนะครับถ้าเราเซตไว้เป็น Single Click สำหรับ Tesla ที่เราซื้อมานะครับตัว Auto Pilot เนี่ยจะเป็น Auto Pilot แบบพื้นฐานนะครับเป็น Basic Auto Pilot แต่ถ้าเราซื้อ EAP ที่เป็น Enhanced Auto Pilot เพิ่มเนี่ยเราสามารถกดเปิดไฟเลี้ยวแล้วรถเขาจะทำการ Auto Lane Change ให้นะครับก็คือจะเปลี่ยนเลนให้อัตโนมัติถ้าหากดูแล้วเลนด้านที่เราจะเปลี่ยนไปเนี่ยมันว่างแต่ใน Basic Auto Pilot นี้ทำไม่ได้นะครับถ้าเราหักพวงมาลัยนิดนึงเนี่ยเขาจะยกเลิกตัว Auto Steer ไปเลยถ้าเรากดไฟแล้วก็เปลี่ยนเลนเองจะเป็นการยกเลิกออกไปเลยนะครับยกเลิกตัว Auto Pilot ออกไปถ้าต้องการกลับมาใช้งานอีกครั้งเราก็ต้องกดใน EAP นะครับ Enhanced Auto Pilot เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ตัวที่ช่วยเปลี่ยนเลนให้เรานะครับก็จะมีตัว Navigate on Auto Pilot นะครับแต่ว่าในไทยเนี่ยก็ยังใช้งานได้ไม่ครอบคลุมนะครับจะใช้ได้ในบางเส้นทางเท่านั้นที่เวลาเรากดนำทางไปปลายทางตัวรถก็เกือบจะเป็นการช่วยขับไปเลยนะครับสามารถช่วยเปลี่ยนเลนแล้วก็ถ้าขับอยู่บนมอเตอร์เวย์บางแห่งเนี่ยก็สามารถพาเราออกจากมอเตอร์เวย์ได้นะครับก็หมายถึงว่าสมมุติจะต้องเลี้ยวออกข้างหน้าเนี่ยรถก็จะพาเราเลี้ยวออกได้นอกจากนั้นฟังก์ชันที่มีมาด้วยก็จะเป็นพวกซัมมอนนะครับที่เราสามารถใช้แอปเนี่ยบังคับรถมาหาเราได้หรือเลือกตำแหน่งให้รถไปจอดได้นะครับแต่ในโมเดล3 Highland เนี่ยยังใช้งานฟังก์ชันพวกซัมมอนยังไม่ได้นะครับสำหรับราคา EAP นะครับ Enhanced Auto Pilot เนี่ยก็อยู่ที่ 122,000 บาทแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Full Self Drive สำหรับตัว Full Self Drive นะครับในไทยเนี่ยยังใช้งานไม่ได้นะครับที่มันจะเป็นการ
ช่วยเราขับเลยเรากดตำแหน่งปลายทางที่ต้องการจะไปตัวรถเนี่ยจะพาเราขับไปเลยนะครับไปจนถึงปลายทางได้เลยสำหรับระยะทางที่ขับไปทั้งหมดในทริปนี้นะครับ 1,757 กิโลเมตรเป็นระยะทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ดอยอ่างขางแล้วก็ขับกลับมาที่กรุงเทพนะครับใช้ไฟไปทั้งหมด276กิโลวัตต์อเวอร์แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่157วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรในขาที่ขับกลับจากเชียงใหม่มากรุงเทพนะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยจะอยู่ประมาณ100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือใช้ความเร็วไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับรถที่มีสมรรถนะสูงขนาดนี้แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่แค่ประมาณ157วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรในการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับเพราะว่าในทริปเนี่ยผมบรรทุกน้ำหนักไปด้วย200กิโลกรัมแล้วก็ผู้โดยสารอีก1คนน้ำหนักก็เท่ากับนั่งกันไปเต็มคันนะครับพอร์ต USB-C ในโมเดล 3 Highland มีทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับรองรับกำลังไฟสูงสุดที่65 วัตต์รองรับโปรโตคอล Power Delivery 3.0 นะครับความแรงระดับนี้สามารถใช้ชาร์จโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับตอนนี้ผมลองใช้ USB-C ใน Tesla Model 3 แล้วก็เอามาชาร์จ Power Bank นะครับค่าตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ประมาณ61วัตต์นะครับแล้วก็มาดูตรงหน้าจอ Power Bank นะครับตอนนี้ไฟเข้าอยู่ที่ 60.4 วัตต์แรงดัน 19.9 โวลต์กระแสไฟ 3 แอมป์ทดสอบกำลังไฟ Wireless Charge นะครับสำหรับ Wireless Charge เนี่ยจะอยู่ที่10 วัตต์แล้วก็ลองอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้เวลาที่เราใช้ Wireless Charge นะครับมันจำเป็นจะต้องวางให้ตรงตำแหน่งถึงจะได้กำลังไฟเต็มสมมุติเราวางโทรศัพท์ขยับมันจะน้อยลงนะครับทีนี้ผมจะลองที่15 วัตต์นะครับสำหรับ15 วัตต์ทดสอบไม่ผ่านนะครับกำลังไฟของ Wireless Charge ในโมเดล 3 เนี่ยอยู่ที่10 วัตต์สำหรับ Tesla เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องซูเปอร์ชาร์จที่ชาร์จได้ไวแล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันก็จะครอบคลุมทั่วประเทศนะครับแล้วก็ทีเนี้ยมันจะเป็นเรื่องความได้เปรียบของ Tesla จากยี่ห้ออื่นละเวลาเราเดินทางไปไหนมีที่ชาร์จเป็นของตัวเองหมายถึงว่าของยี่ห้อ Tesla นะครับไม่ได้มีแบบว่ารถยี่ห้ออื่นๆมาแย่งกันชาร์จนะครับใช่ซึ่งสถานีหนึ่งก็มีหลายหัวชาร์จด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้รับความสะดวกสบายนะคะในการที่จะเข้ามาแล้วมีที่ชาร์จเลยหรือถ้าต้องรอคิวก็รอไม่นานเพราะว่าทุกคันเนี่ยเขาชาร์จเร็วอยู่แล้วเขาก็ชาร์จแป๊บเดียวแล้วก็ไปใช่ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะเห็นว่าเขาชาร์จกันนานนะเพราะว่าสถานีชาร์จมันน้อยเขาก็อาจจะชาร์จเผื่อพอในอนาคตมันเยอะขึ้นทุกคนไม่จำเป็นจะต้องชาร์จจนแบบแบตขึ้นไปเยอะๆคือเราชาร์จเอาช่วงที่มันเร็วที่สุดแล้วก็เดินทางต่อได้เลยนะครับแล้วก็เท่าที่ผมดูตอนเนี้ยสถานีชาร์จที่จะเปิดเพิ่มนะครับทางบุรีรัมย์ก็มีเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็เพชรบุรีนะครับถ้าเราเปิดดูในเว็บไซต์ของ Tesla เขาจะมีเมนูที่เป็นซูเปอร์ชาร์จเจอร์เราสามารถเปิดเข้าไปดูได้นะครับมันจะมีตำแหน่งที่ยังเป็นสีเทาๆจุดที่คาดการว่าจะเปิดในอนาคตนะครับในอนาคตก็จะสะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็เรื่องของศูนย์บริการเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้มีแค่ที่กรุงเทพแล้วนะคะแล้วก็มีแผนที่จะขยายจำนวนศูนย์บริการเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกอันนี้ก็ติดตามได้ทางเว็บไซต์แล้วก็ทาง Line Official ของ Tesla ประเทศไทยใช่เพราะว่าอย่างเช่นตอนนี้นะครับที่กรุงเทพก็มีถึง4แห่งแล้วนะครับเชียงใหม่ก็กำลังจะมีเร็วๆนี้ภูเก็ตก็มีแล้วขอนแก่นก็มีแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้กระจายครอบคลุมทั่วทุกภาคนะครับอาจจะต้องรอสักหน่อยแต่ก็ค่อยๆเปิดเพิ่มเรื่อยๆนะครับสิ่งที่ทำให้ผมประทับใจเกินคาดนะคือเรื่องของช่วงล่างล้อที่ให้มาคันนี้เป็นขนาด20นิ้วแล้วก็ขอบบางด้วยนะครับแต่แบบความนุ่มของรถเนี่ยที่ส่งมาที่เรานะเวลาที่ขับคือมันเกินคาดมากเลยตอนแรกผมนึกว่าแบบมันจะแข็งตึงตังกว่านั้นนะแล้วผมก็เติมลมยางเยอะด้วยนะครับเพราะว่ากลัวว่าเวลาเราขับต่างจังหวัดเนี่ยมันจะไปตกหลุมแล้วก็อาจจะยางรั่วได้คือขนาดว่าเติมลมยางเยอะขนาดนั้นขับยังรู้สึกว่ามันนุ่มดีนะครับใช่ทั้งขับในเมืองช่วงรอยต่อสะพานอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำได้นุ่มกระชับดีเลยแล้วก็ขับที่ความเร็วสูงช่วงออกต่างจังหวัดเนี่ยก็ทำได้ดีเหมือนกันด้วยทีนี้ในเรื่องการใช้พลังงานนะครับที่ผมได้ทดลองให้ดูในช่วงแรกที่เราขับออกจากกรุงเทพนะครับก็ถือว่า
ทำได้ดีนะครับคือเป็นรถที่สมรรถนะสูงแล้วเราก็บรรทุกน้ำหนักมาด้วยแต่ถ้าขับในความเร็วไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยดูจากค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับเขาสามารถวิ่งได้เกินระยะทางที่เคลมมาด้วยนะครับทำได้ดีกว่าที่คาดไว้เลยนะครับคือทีนี้คันนี้มันเป็น performance ใช่ไหมครับสมมุติใครที่อยากจะมีแบบรถทั้งใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ในวันเสาร์อาทิตย์หรือเวลาที่เราไปต่างจังหวัดอาจจะมีเอาไว้แบบกดเล่นๆบ้างนะครับให้มันมีแบบความสนุก อาจจะเป็นระยะสั้นๆนะไม่ได้แบบว่าหมายถึงใช้ความเร็วสูงยาวๆก็ทำได้ทั้ง2 อย่างในคันเดียวนะครับคือผมชอบคันนี้ตรงที่ว่าคือในเรื่องสมรรถนะก็แบบแรงมากๆจะขับให้มันประหยัดก็ทำได้ทั้ง2 อย่างแล้วก็ดูจากเรื่องความนุ่มของช่วงล่างเนี่ยเราขับใช้งานในเมืองนี่น่าจะใช้งานได้สบายๆเลยนะครับสิ่งที่แตกต่างนะครับภายในเนี่ยหลักๆก็คือตัวเบาะนะคือในเบาะของคันนี้คือเขาทำตรงรูปทรงเบาะให้มันเหมาะกับการขับแบบที่สมรรถนะสูงนะครับตัวเบาะมีการโอบรับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นเวลาที่เราขับเข้าโค้งเนี่ยมันทำให้เข้าโค้งได้มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยมีแอร์ที่เบาะนะครับเวลาเราขับทางไกลเนี่ยเย็นสบายดีนะครับตัวเบาะเนี่ยขับทางไกลเนี่ยในช่วงแรกสำหรับผมเองนะอาจจะต้องแบบปรับหาตำแหน่งสักหน่อยแต่จริงๆแล้วถ้าเราซื้อรถมาใช้เราจะมีเวลาที่เราปรับให้มันพอดีตัวนะครับคือพอปรับเข้าที่ได้แล้วเนี่ยถือว่านั่งสบายเลยนะครับสำหรับผมเองที่ได้รถเนี่ยมารีวิวอาจจะมีเวลานิดหน่อยเราก็ยังใช้เวลาอยู่กับรถไม่เยอะใช้เวลาอาจจะปรับนานสักหน่อยพอปรับเข้าที่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับใช่ตอนที่เชงนั่งเบาะคนขับเนี่ยก็ปรับในตำแหน่งที่รู้สึกว่าพอดีสบายได้โอเคเลยแต่ว่าตอนที่นั่งเป็นผู้โดยสารเนี่ยรู้สึกว่ายังต้องหาโพสิชันที่เหมาะอยู่นะคะเพราะว่าเวลาที่นั่งโดยที่เอนไม่เยอะเนี่ยมันยังรู้สึกว่ามีการดันที่หัวเนี่ยเยอะไปนิดนึงนะคะแต่พอนั่งเป็นแบบปรับเบาะให้เอนมากกว่านี้กึ่งระหว่างนั่งกับนอนอันนี้ก็เจอมุมที่นั่งแล้วโอเคไม่ปวดเมื่อยอันนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่สรีระของแต่ละคนนะคะยังไงก็อยากให้มาลองนั่งดูส่วนเบาะหลังเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบเดียวกันกับตัว long range นะคะที่เราลองนั่งให้ดูแล้วสามารถไปดูในคลิป Tesla long range ของเราได้ครับได้หลายฟังก์ชันของคันนี้ก็จะเหมือนกับตัว long range นะสำหรับบางจุดที่เราอาจจะไม่ได้รีวิวซ้ำก็กลับไปดูที่คลิปนั้นได้ด้วยนะครับใช่อย่างเรื่องเครื่องเสียงเนี่ยก็เป็นอีกอันนึงที่เราค่อนข้างชอบเลยนะคะก็ทั้งตัวโมเดล3 long range แล้วก็ตัว performance คันนี้เนี่ยก็จะเป็นลำโพง17 จุดนะคะก็เครื่องเสียงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างชอบอยู่สามารถไปกดฟังได้นะคะในคลิปตัวโมเดล3 long range ของเราแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพอเครื่องเสียงเขาเยอะขนาดเนี้ยแล้วก็จะต้องขับเสียงออกมาให้เพราะแล้วสามารถขับเสียงออกมาในระดับเสียงที่ดังมากได้ด้วยภายในพื้นที่จำกัดก็คือภายในห้องโดยสารที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ยจุดหนึ่งที่เราเจอก็คือคันนี้แม้ว่าจะเปิดดังแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรสั่นอยู่ในรถนะแบบพวกเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรต่างๆใช่ถ้าไม่นับถึงของที่เราเอาขึ้นมาวางบนรถนะครับคือตัวรถเนี่ยพวกแผงประตูหรืออะไรเราจะไม่ได้ยินเสียงสั่นเวลาที่เราเปิดดังๆนะครับปกติถ้าบางคันเนี่ยเบสเขาหนักก็จริงนะแต่พอเปิดดังๆเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงสั่นออกมาจากแถวประตูนะครับคันนี้นี่คือไม่มีเลยนะและเสียงนี่แบบแน่นมากเชื่อว่าตอนที่เขาทดสอบเรื่องของการวางตำแหน่งเครื่องเสียงเนี่ยได้มีการทดสอบเรื่องพวกนี้มาให้เราแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นประสบการณ์การฟังเสียงเพลงมัลติมีเดียต่างๆบนรถเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยค่ะแล้วก็ในจุดที่รู้สึกว่าอาจจะต้องใช้เวลาทำความคุ้นชินนะคะหรือว่าแบบถ้าในอนาคตปรับได้เนี่ยก็น่าจะดีก็จะมีเรื่องของตำแหน่งปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะซึ่งอยู่ด้านบนทีนี้เวลาขับขี่แล้วในสถานการณ์ที่เราต้องการเปิดไฟฉุกเฉินชื่อมันก็บอกแล้วเนาะคือมันจังหวะฉุกเฉินเราต้องการกดแล้วมั่นใจว่ามันติดทันทีพอมันเป็นลักษณะของปุ่มที่เป็นทัชเนี่ยมันไม่ได้สั่นบอกแล้วว่าเรากดถูกแล้วมันก็จะมีความกังวลก็จะเป็นกลายเป็นว่าบางทีเราจะกดซ้ำพอกดซ้ำมันกลายเป็นไปแคนเซิลปุ่มไฟฉุกเฉินนะก็เลยรู้สึกว่าถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ตามองเห็นหรือว่าเป็นลักษณะของปุ่มที่กดแล้วมีการสั่นเพื่อรีสปอนส์ให้เรารู้ว่าไฟฉุกเฉินทำงานแล้วอันนี้ก็จะดีนะคะเรื่องของตัวไฟเลี้ยวที่อยู่บนพวงมาลัยเนี่ยเวลาที่เราหมุนพวงมาลัยแล้วเราต้องกดไฟเลี้ยวอันนี้จะมีความสับสนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นรูปลูกศรแบบนี้นะซึ่งพอมันเป็นรูปลูกศรแบบเนี้ยมันพอหมุน
พวงมาลัยอยู่มันก็จะงงแล้วว่ากดอันไหนเป็นแบบขวาหรือซ้าย อันเนี้ยคิดว่าก็ต้องใช้ความคุ้นชินนิดนึงว่าปุ่มที่อยู่ด้านบนคือเลี้ยวขวา ปุ่มที่อยู่ด้านล่างคือเลี้ยวซ้าย แล้วก็ตำแหน่งช่อง USB-C ด้านหน้าเนี่ยที่ให้มาช่องเดียวอันนี้ก็แอบเสียดายนิดนึงน่าจะให้มาเลย2ช่องแต่ก็อย่างที่บอกนะคะคือด้านหน้าครึ่งหน้าของห้องโดยสารเนี่ยสามารถที่จะไวเลสชาร์จได้2ตำแหน่งอยู่แล้วค่ะแล้วก็ครึ่งหลังของห้องโดยสารก็มีให้อีก2รูนะคะเป็น USB-C แล้วก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะกำลังเปรียบเทียบระหว่าง long range กับ performance อยู่ใช่ไหมคะว่าสำหรับเราเนี่ยเราจะเลือกคันไหนดีก็2คันนี้นี่ก็มีข้อดีแล้วก็จุดที่ต่างกันเนี่ยค่อนข้างชัดเหมือนกันนะแน่นอนว่า performance เนี่ยแรงสุดขณะเดียวกันมันก็มาพร้อมกับระยะทางที่วิ่งได้ที่ลดลงไปน้อยกว่าตัว long range ประมาณ100 กิโลซึ่งอันนี้ก็ถือว่าต่างกันเยอะอยู่นะสำหรับคนที่จะเน้นระยะทางนะครับแต่ถ้าสำหรับผมเองนะที่บอกว่าในอนาคตเนี่ยพอซุปเปอร์ชาร์จเยอะแล้วนะครับคันนี้เองเนี่ยถ้าขับแบบประหยัดเนี่ย500 โลตามสเปคเขาก็ทำได้นะครับขับความเร็ว101ผมจะไม่ได้ห่วงเรื่องระยะทางนะสมมุติว่าอนาคตส่วนใหญ่ซุปเปอร์ชาร์เจอร์เขาจะตั้งไม่ได้ห่างกันมากครับอาจจะเป็น100 ถึง 200 โลในระยะแรกๆนี้นะครับพอแบบนานไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะเป็น50 กิโลก็จะมีซุปเปอร์ชาร์เจอร์นะครับทำให้แบบระยะทางมันจะไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าห่วงและในอนาคตนะครับใช่อันนี้ที่เขาบอกเรื่อง50 กิโลเมตรนี่ก็คือที่วาดฝันวิสัยทัศน์ไว้นะคะอันนี้ก็ไม่ได้ปรึกษาหรือไม่ได้สอบถามทางแบรนด์นะใช่ส่วนสำหรับเชงที่รู้สึกว่าเผื่อไว้หน่อยก็ดีกว่าแล้วก็รู้สึกว่าในความแรงของ long range เนี่ย0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 4.4 วินาทีอันนี้มันก็เหลืออยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าถ้าส่วนตัวเลือกเนี่ยก็ให้เทคะแนนไปทาง long range นะคะที่ถือว่าครบเครื่องเหมือนกันอยากจะซิ่งก็ซิ่งได้นะเรื่องพละกำลังมันเหลืออยู่แล้วแล้วก็ระยะทางที่มากกว่าก็แอบรู้สึกอุ่นใจมากกว่านิดนึงใดๆนะคะก็ชอบที่ Tesla เนี่ยใช้มาตรฐาน WLTP แล้วก็การจัดการพลังงานเขาทำได้ดีมากเพราะฉะนั้นระยะทางที่วิ่งได้มันใกล้เคียงกับตัวเลขที่เขาเคลมไว้อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชอบนะบอกว่าวิ่งได้500 กว่ากิโลเมตรก็สามารถที่จะขับแล้ววิ่งได้500 กว่ากิโลเมตรจริงๆโดยในสภาพที่ขับรถปกติเปิดแอร์ฟังเพลงวิ่งด้วยความเร็ว90 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งก็เป็นความเร็วที่ภายใต้กฎหมายกำหนดสำหรับใครที่อยากจัดให้สุดนะครับส่วนต่างประมาณ 300,000 เนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับสิ่งที่ให้มาเนี่ยทั้งเบาะทรงบัคเก็ตซีทนะครับแล้วก็ทั้งล้อที่เป็นขนาด20 นิ้วสำหรับใครอาจจะชอบใครอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ว่ารวมๆแล้วสิ่งที่ได้มารวมถึงพละกำลังเนี่ยมันก็ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องระวังหน่อยถ้าเราใช้งานทั่วไปในประเทศไทยนี่นะครับเพราะว่ารถคันนี้มันค่อนข้างเตี้ยเวลาเราขับไปไหนก็อาจจะต้องคอยระวังสักหน่อยนะครับค่ะก็ทั้ง2คันเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งคู่นะคะคอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะว่าคุณเป็นทีมไหนหรือคุณกำลังจะจองรุ่นอะไรนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปเราจนมาถึงจุดนี้นะคะก่อนจากกันถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่อง CG Go ฝากกดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับ